วันนี้ก็รุ่นอยู่เนาะมันจะตกอีกหรือเปล่านะตกก็ดีเนาะไม่ตกก็ดีนะเพราะว่าได้เวลาของเขาแล้วนะเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ว่ากันไปฝนตกเราก็หลบนะมีที่หลบฝนอยู่แล้วนะฝนไม่ตกเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามธรรมชาตินะฝนตกบ้างหยุดบ้างนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะถ้าฝนตกทุกวันเลยนี่น้ำคงท่วมโลกอย่างแน่นอนถ้าฝนไม่ตกเลยนี่น้ำก็แห้งจากโลกอย่างแน่นอนผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวของเราท่านทั้งหลายเองนะฝนตกนะพอประมาณอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้มีน้ำนะได้หล่อเลี้ยงนะสัตว์ทั้งหลายนะสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นะอาศัยน้ำเป็นหลักแม้แต่ในร่างกายของเราเองเนาะก็ยังมีธาตุน้ำมีธาตุดินนะมีธาตุไฟและมีธาตุลมน้ำดินไฟลมเนาะก็เป็นธาตุทั้งสี่ที่มาประกอบกันเป็นรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณมันเกิดจากกรรมนะเกิดจากการกระทำของเราเองแต่ทุกคนมีธาตุสี่เหมือนกันนะแต่ผิวพรรณรูปร่างหน้าตานั้นแตกต่างกันออกไปนะนั่นเกิดด้วยการกระทำของเราเองนะซึ่งตอนที่นะเราปฏิสนธิในครรภ์ของผู้เป็นมารดากรรมทั้งหลายก็เริ่มทำงานนะกรรมทั้งหลายที่เราทำในเก่าก่อนมันก็เริ่มทำงานนะพอจิตของเราปฏิสนธิในครรภ์ของผู้เป็นมารดาเนี่ยกรรมก็เริ่มทำงานแล้วนะมันก็จะปรุงแต่งไปนะปรุงแต่งรูปร่างหน้าตาปรุงแต่งตาหูจมูกลิ้นฟันมันก็จะปรุงแต่งสร้างมือขวามือซ้ายสร้างเท้าขวาเท้าซ้ายสร้างอิริอวัยวะน้อยใหญ่กรรมทั้งหลายมันก็จะทำมันก็จะปรุงแต่งไปอย่างเช่นดวงตาของเราก็แตกต่างกันออกไปบางคนนี่ก็อายุ60-70แล้วเนี่ยดวงตาก็ยังสว่างไสวอยู่บางคนนี่เกิดมานี่ก็มีโรคเกี่ยวกับดวงตาแหละเพราะอะไรเพราะกรรมมันเป็นเครื่องจัดสรรกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นแดนเกิดแล้วก็กรรมเป็นเครื่องยุยงส่งเสริมกรรมทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเครื่องยุยงส่งเสริมให้เราเนี่ยได้มีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้คนเราเนี่ยมีอย่างเช่นหูเนี่ยมีหูที่ทุกคนมีหูเหมือนกันแต่ลักษณะของหูก็แตกต่างกันออกไปบางคนหูเล็กหูใหญ่หูยานมีติ่งหูหนาติ่งหูบางมันก็สามารถบ่งบอกในเรื่องของการกระทำในอดีตได้ที่พระพุทธเลยบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่จิตของเราปฏิสนธิในครรภ์ของผู้เป็นมารดากรรมมันเริ่มทำงานละอย่างสมมติว่ามือเนี่ยมือของบุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยถ้าเคยตีพ่อตีแม่ตีสมณะชีพราหมณ์ตีผู้มีพระคุณมือก็จะไม่สวยบางคนนี่ขอประทานอภัยเกิดมาก็นิ้วมือก็ไม่สมประกอบเพราะว่ากรรมกรรมในอดีตมันปรุงแต่งบริษัทเต็มแล้วเดี๋ยวก็2 ทุ่มเลยให้หมดท่านเนี่ยกรรมก็ทำงานไปบางคนเนี่ยเอามือเนี่ยเอากราบไหว้สมณะชีพราหมณ์นำมาสวดมนต์และให้ทานมือของบุคคลใดที่ให้ทานอย่างเป็นประจำเนี่ยจะเรียวและสวยแล้วก็ยาวด้วยผู้พูดเองเคยสังเกตบุคคลที่ให้ทานอย่างเป็นประจำ
คือในชาติปัจจุบันเนี่ยมือเขาจะยาวแล้วก็เรียวสวยด้วยแต่มือของบุคคลใดเนี่ยที่ไม่ได้ให้ทานหรือว่าไปตบตีผู้มีพระคุณเช่นสมณชีพราหมณ์พ่อแม่นิ้วก็จะไม่สวยเนี่ยคือในขณะที่เราอยู่ในครรภ์ของผู้เป็นมารดาเนี่ยกรรมทั้งหลายมันก็จะทำงานเนี่ยที่เรามีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้มือเช่นนี้เท้าเช่นนี้ปากเช่นนี้จมูกเช่นนี้เนี่ยฟันเช่นนี้เนี่ยเพราะว่ากรรมที่เราทำในอดีตเนี่ยมันได้ปรุงแต่งจริงไม่ต้องไปแปลกใจหรอกว่าทำไมคนเรามีธาตุสี่เหมือนกันแต่ว่ามีลักษณะอวัยวะทั้งหลายนี่แตกต่างกันออกไปเพราะเกิดจากกรรมกรรมที่เราทำในอดีตเอาอย่างบางคนเนี่ยเอาอย่างเสียงเนี่ยเสียงบางคนนี่ก็ไพเราะแต่เสียงบางคนก็พอฟังได้เราจะสังเกตเห็นว่าบางคนเนี่ยร้องเพลงเป็นบางคนเนี่ยร้องเพลงแล้วร่ำรวยมีคนฟังแต่บางคนเนี่ยร้องเพลงแล้วก็โอ้โหแย่เหลือเกินเพราะอะไรอ่ะเพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดเนื่องด้วยกรรมที่เราได้ทำในอดีตมันส่งผลในชาติปัจจุบันที่ผู้พูดเคยได้คุยในวันก่อนนู้นว่าถ้าเราอยากดูอดีตให้ดูปัจจุบันดูการกระทำในปัจจุบันว่าการกระทำในปัจจุบันของเราเป็นเช่นไรแต่ถ้าเราอยากดูอนาคตเนี่ยก็ให้ดูในปัจจุบันเนี่ยว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราสามารถรู้ได้ด้วยตัวของเราเองถ้าในปัจจุบันนี้เรามีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาพบในต่อไปชาติต่อไปก็พูดง่ายๆว่าเรามีเสบียงในการเดินทางทานก็ดีศีลก็ดีการภาวนาก็ดีเนี่ยเปรียบเสมือนกับเสบียงในการเดินทางของเราแต่ถ้าว่าเราเนี่ยไม่มีเสบียงคือทานศีลภาวนาในการเดินทางไกลทีนี้เองเนี่ยเราก็จะลำบากฉะนั้นถ้าเราอยากจะดูอนาคตให้ดูการกระทำในปัจจุบันของเราว่าเป็นเช่นไรทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเองเวลานี้เราเป็นผู้เลือกได้เราจะเป็นผู้เลือกในการสร้างการกุศลทั้งหลายเราจะเลือกทำสิ่งที่เป็นกุศลอกุศลเราสามารถเลือกได้ด้วยตัวของเราเองแต่เมื่อเราตายไปแล้วเราจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกท่านทั้งหลายตอนนี้เราสามารถเลือกได้เลือกจะทำสิ่งที่เป็นกุศลหรือว่าอกุศลแต่เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้ถูกเลือกถูกเลือกด้วยบุญหรือว่าถูกเลือกด้วยบาปตอนนี้เราเป็นผู้เลือกแต่เมื่อเราสิ้นลมหายใจเนี่ยเราจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกถ้าบุคคลใดทำบุญไว้มากบุญก็จะเลือกไปบางคนทำบาปไว้มากบาปมันก็จะเลือกไปไปตกนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัมภเวสีบ้างสัตว์ที่ไปอยู่ในอบายไปอยู่ในนรกอย่างเงี้ยก็จะกล้ำคู้นเศร้าโศกเสียใจว่าตอนเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยไม่น่าประมาทในชีวิตเลยน่าจะรู้จักการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาแต่ก็ช้าไปซะแล้วฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้มาสะสมซึ่งคุณงามความดีกันฉะนั้นก็ได้เวลาในการเดินจงกรมเนาะจะได้ให้เราท่านทั้งหลายคุกเข่าพนมมือขึ้นเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันดามหิยังบุตตสสะภะคะวะโตบุปภาคณมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังจังคมนังอธิษฐามิทุติยัมปิอิมังจังคมนังอธิษฐามิตติยัมปิอิมังจังคมนังอธิษฐามิกราบกราบกราบครับนิมนต์นะครับผมเนาะลุกเดินจงกรมช่วงเดินเราก็เดินเนาะช่วงนั่งเราก็นั่งนะตอนนี้เรามาเดินฝึกสติฝึกสัมปชัญญะกันนะเดินไปก็ขวาพุทธซ้ายโทหรือว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนั่นขึ้นอยู่กับตัวของเราเองว่าเรามีอุบายอย่างไรทีนี้เมื่อเราฝึกฝนอบรมแล้วเนี่ยแรกมันอาจจะวุ่นวายแรกมันอาจจะต้องฝืนมากปกติเพราะว่าจิตของเราบางทีมันไม่มีความคุ้นเคยกับการภาวนาเมื่อจิตของเราไม่มีความคุ้นเคยกับการภาวนาเนี่ยมันก็จะไหลไปสู่กับกิเลสทั้งหลายบางทีเดินไปก็คิดถึงเรื่องหนังเรื่องละครบางทีเดินไปก็คิดคนนั้นด่าเราคนนี้ว่าเราคนนี้นินทาเราเนี่ยบุคคลที่เดินแล้วขาดสติก็เป็นเช่นนี้แต่ถ้าบุคคลใดเนี่ยก้าวย่างไปแล้วชัดเจนเดินไปกำหนดรู้เท่าทันกับสภาวะธรรมสภาวะจิตที่มันเกิดขึ้นในขณะหนึ่งที่เราก้าวย่างไปเนี่ยถ้าถามถึงบุญมันก็เป็นยอดบุญยอดกุศลถ้าถามว่ามรรคผลนิพพานเรากำลังเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพานการเดินของเราเนี่ยการเดินเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อมรรคผลนิพพานเราจะต้องตั้งจิตของเราให้ดีตั้งจิตของเราให้ถูกต้องคือเดินไปเนี่ยทุกการก้าวย่างของเราถ้าเราเนี่ยเดินไปแล้วมีสติมีสัมปชัญญะขอให้เรามีความเชื่อมั่นเลยว่าการก้าวย่างของเราถ้าถามถึงบุญมันเป็นยอดบุญยอดกุศลถ้าถามถึงมรรคผลนิพพานเรากำลังเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพานบุคคลใดก็ตามเมื่อเริ่มต้นในการเดินแล้วเดินเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยเส้นทางของบุคคลนั้นก็จะสั้นลงอย่างสมมติว่าเราต้องเกิดอีก100 ชาติอันนี้สมมติให้ฟังนะเมื่อเรามีความภาคเพียรพยายามเดินจงกรมนั่งสมาธิ
แล้วมีสติแล้วมีสัมปชัญญะภพชาติของเรามันก็สั้นลงนะจาก100 ชาติมันอาจจะเหลือ90 ชาติ80 ชาตินั่นขึ้นอยู่ว่าในการก้าวย่างของบุคคลนั้นและการนั่งสมาธิของบุคคลนั้นเนี่ยนะบุคคลนั้นเนี่ยไปตัดภพตัดชาติได้มากน้อยขนาดไหนคือตรงจุดนี้บอกกันไม่ได้นะว่าการเดินของบุคคลนั้นการนั่งของบุคคลนั้นเนี่ยมันตัดภพตัดชาติได้มากน้อยขนาดไหนแต่ที่ชัดเจนเลยคือถ้าบุคคลใดได้เป็นพระโสดาบันนะเกิดอย่างช้าก็7 ชาติเร็วสุดก็1 ชาตินี่คือบุคคลที่ได้เป็นพระโสดาพระโสดาบันคือเกิดอย่างช้าสุดเนี่ยก็7 ชาติและใน7 ชาตินั้นก็เวียนอยู่ในภพของมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าเร็วสุดก็ชาติเดียวที่ว่าเอกชีพีพระโสดาบันที่เกิดเพียงชาติเดียวแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หรือว่าบุคคลที่ชัดเจนอีกระดับหนึ่งคือบุคคลที่ได้พระอนาคามีตอนอยู่บนโลกมนุษย์นี้แล้วตายไปอันนี้ไม่ต้องกลับมาเกิดละไปบรรลุธรรมชั้นพรหมโนดนอกนั้นก็ผู้ที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาเมื่อมีการก้าวย่างไปการก้าวย่างของเราอย่างที่กล่าวไว้ว่าเรากำลังเดินเข้าสู่อริยมรรคอริยผลขอให้มีสติขอให้มีสัมปชัญญะอย่างเดียวเมื่อเรามีสติมีสัมปชัญญะเนี่ยในแต่ละก้าวของเราเนี่ยมันเป็นการก้าวเพื่อประหัตประหารกิเลสถ้าคุยถึงเรื่องอริยมรรคอริยผลนะการก้าวย่างของเราเนี่ยเราลองคิดดูในขณะที่เรามีสติมีสัมปชัญญะก้าวไปเอาเท้าขวาก้าวไปในขณะที่เราก้าวไปนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันตั้งมั่นกิเลสทั้งหลายมันไม่ฟูมันไม่กระเพื่อมมันไม่แสดงอาการการก้าวย่างของเราจึงเป็นก้าวย่างเพื่ออริยมรรคอริยผลแต่ถ้าเราก้าวไปย่างไปเดินไปโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างอันนี้มันไม่สามารถจะตัดภพตัดชาติได้นะแต่มันเป็นการเพิ่มภพเพิ่มชาติไม่รู้ว่าถ้าเราคิด1 เรื่องก็ได้1 ชาติคิด1 อย่างก็ได้ 1 ชาติที่คุยในวันก่อนนู้นที่บอกว่าจิตของเราแสวงหาที่เกิดมันคิดเมื่อใดก็ตามที่มันคิดมันปรุงแต่งมันฟุ้งซ่านมันก็ได้1 ชาติละคราวนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองว่าเราเนี่ยเดินเพื่อตัดภพตัดชาติหรือว่าเราเดินเพื่อเพิ่มภพเพิ่มชาติภพชาติของสัตว์ผู้ที่ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้ปฏิบัติในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหาที่สุดไม่เจอหาที่สุดไม่เจอเลยนะว่าสัตว์นั้นจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกเท่าไหร่สัตว์ใดที่ไม่ได้ปฏิบัติสัตว์ใดที่ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมสัตว์นั้นเนี่ยหาที่สุดของภพชาติของตนเองไม่ได้แต่ถ้าสัตว์ใดเนี่ยมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมสัตว์นั้นเนี่ยย่อมหาที่สุดแห่งภพชาติของตนเองได้คราวนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองว่าในการเดินของเราเนี่ยเราเดินเพื่อตัดภพตัดชาติหรือว่าเดินเพิ่มภพเพิ่มชาติสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองครูบาอาจารย์เองแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถที่จะไปตัดภพตัดชาติให้กับเราท่านทั้งหลายได้เพราะเรื่องของการตัดภพตัดชาตินั้นมันเป็นเรื่องของเราเองที่เราจะต้องมาตัดวัฏฏะสงสารนี้ด้วยตัวของเราเอง
ไม่มีใครที่จะมาตัดภพตัดชาติตัดวัฏสงสารให้กับเราได้นอกจากตัวของเราเองพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นพระองค์เป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางอรหันตสาวกทั้งหลายที่อุบัติขึ้นเพียงแต่นำวิธีการที่ง่ายมาบอกกับคนทั้งหลายพูดง่ายๆว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนปรุงรสเลิศขนาดไหนแต่ถ้าหยิบไปให้หรือว่าส่งไปให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งบุคคลนั้นไม่กินบุคคลนั้นก็ไม่อิ่มแต่ถ้าว่าอาหารเนี่ยเกิดขึ้นแล้วส่งตรงไปให้คนใดคนหนึ่งแล้วคนนั้นก็กินคนนั้นก็ทานคนนั้นย่อมอิ่มอย่างแน่นอนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อคนหรือสัตว์ให้ออกจากห่วงวัฏสงสารธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงไปเพื่อคนหรือสัตว์ให้ออกจากห่วงวัฏสงสารนะพระองค์ไม่ได้ทรงสรรเสริญในการเกิดมาเป็นมนุษย์พระองค์ไม่ได้สรรเสริญการเกิดเป็นเทวดาและพรหมเพราะว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์การเกิดเป็นเทวดาหรือว่าพรหมไม่จำเป็นต้องมีพระพุทธเจ้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีศาสนาก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติไม่มีหลักคำสั่งสอนคนทั้งหลายก็เวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพมนุษย์บ้างชั้นเทวดาบ้างชั้นพรหมบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเนี่ยหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้นเนี่ยเพื่อคนหรือสัตว์นี่ออกจากห่วงวัฏสงสารพระองค์ก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายเลยนะยิ่งในช่วงเช้าที่เราได้สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยธรรมที่พระองค์ทรงแสดงโดยส่วนมากคือความไม่เที่ยงแท้จีรังยั่งยืนความเป็นทุกข์และความเป็นอนัตตาไม่ว่าพระองค์จะทรงแสดงกับบุคคลกลุ่มใดจุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างกันด้วยอุปนิสัยของบุคคลนั้นๆคือเราจะต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จะทรงแสดงหลักธรรมพระองค์ก็แผ่ข่ายพยานดูก่อนว่าบุคคลนี้มีวาสนามีอุปนิสัยเช่นใดคืออย่างที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าจุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างกันแต่จุดจบเหมือนกันคือจบในอริยสัจสี่จบในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันจุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างกันเช่นถ้าไปสอนคนเลี้ยงม้าพระองค์ก็ยกเรื่องม้ามาถ้าไปสอนคนทำนาพระองค์ก็ยกเรื่องของการทำนามาถ้าไปคุยเอาอย่างเช่นพระธรรมเทศนากันแรกคือบทธรรมจักรวัฏนสูตรพระพุทธเจ้าทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นเนี่ยเป็นผู้เน้นหนักในเรื่องของอัตตกิลมัฏฐานุโยคพระองค์จึงต้องแสดงธรรมตามอุปนิสัยเพื่อให้บุคคลนั้นได้รู้ได้เห็นตามธรรมที่พระองค์ทรงแสดงจุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างแต่จุดจบนี่เหมือนกันเลยผู้พูดเองอ่านพระไตรปิฎกตั้งแต่พระวินัยและพระสูตรผู้พูดเองสามารถกล้าบอกว่าอ่านได้ทุกเล่มในพระวินัยกับพระสูตรและส่วนพระอภิธรรมนี่ก็อ่านบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองเมื่อเราศึกษาเราอ่านแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ยจุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างกันแต่จุดจบนี่เหมือนกันคราวนี้เราจะทั้งหลายเนี่ยได้ยินในหลักธรรมคำสั่งสอนแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าใจว่า
ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องนี้เพราะบุคคลนั้นมีอัธยาศัยมีวาสนาจะต้องได้ยินได้ฟังเรื่องนี้ทำเช่นนี้นะแต่ตอนจบก็จบลงด้วยอะไรเนี่ยอริยสัจสี่นะจบลงด้วยเนี่ยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคราวนี้ในยุคของเราบางทีก็ชอบเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาหักล้างนะถ้าเอาคำของพระพุทธเจ้าจากสูตรนั้นมาหักล้างสูตรนี้พระพุทธเจ้าสอนอานาปานสตินี่อีกท่านหนึ่งไปอ่านไปเจอพระพุทธเจ้าสอนกายคตาสตินี่นะผมไปอ่านเจอว่าพระพุทธเจ้าสอนกายคตาสติอีกท่านหนึ่งไปอ่านเจอนะว่าพระพุทธเจ้าสอนอานาปานสติกรรมฐานวิหารธรรมที่พระองค์ทรงอยู่มากเนี่ยพระองค์บอกว่าอานาปานสติกรรมฐานเนี่ยคือบางคนบางท่านเนี่ยชอบแย้งในลักษณะเช่นนี้ทั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมเนี่ยเพื่อคนรู้สัตว์โลกให้ออกจากห่วงวัฏฏะสงสารการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงกายคตาสติกับบุคคลนั้นๆเพราะบุคคลนั้นเขามีวาสนามีอัธยาศัยที่จะต้องฟังกายคตาสติหรือว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนเรื่องกสิณอย่างจุลบรรทกจุลบรรทกเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ขยำผ้าจนตนเองได้บรรลุเป็นพระอรหันต์คือบางคนบางท่านเนี่ยไปอ่านแล้วก็คือไม่เข้าใจที่จริงคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องแยกให้ออกว่าพระองค์ทรงสอนกรรมฐานแนวนี้เรื่องนี้กับบุคคลที่มีอัธยาศัยวาสนาอย่างไรเอาอย่างเช่นพระองค์ทรงแสดงมหาสติปัฏฐานสูตรกับชาวกุรุรัตชาวกุรุรัตนี้คือมีวาสนาในการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานคือชาวกุรุรัตนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอายุปานกลางหรือว่าหนุ่มสาวหรือว่าเด็กเขาจะคุยเรื่องของกรรมฐานเขาจะถามว่าณเวลานี้เธอมนสิการกรรมฐานข้อใดเธอกำลังพิจารณากรรมฐานข้อใดพิจารณาสิ่งใดอยู่หรือว่ามนสิการถ้ามีคนถามเช่นนี้แล้วไม่ได้ตอบไม่ได้บอกบุคคลนี้ก็จะถูกตำหนิติเตียนว่าชีวิตของเธอช่างประมาทนักแต่ถ้าถูกถามว่าเธอนี่มนสิการกรรมฐานในเรื่องใดในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยแต่ถ้าถูกถามแล้วตอบว่าตอนนี้กำลังพิจารณากายอยู่คนที่ถามก็จะเป่งสาธุชีวิตของเธอไม่เป็นหมันแล้วชีวิตของเธอเกิดมาไม่เสียชาติเกิดอย่าว่าแต่คนเลยนะแม้แต่นกแขกเต้าซึ่งอยู่ในแว่นแคว้นกุรุรัตนั้นคนเลี้ยงคนเลี้ยงก็ยังให้ท่องกรรมฐานเลยนะอัตติมิจฉังอัตติมิจฉังท่องไปขนาดนกแขกเต้านะเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในจุดเริ่มต้นของการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องเข้าใจในจุดจบในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยอย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้จุดเริ่มต้นอาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะว่าอุปนิสัยวาสนาของแต่ละคนนั้นสร้างมาแตกต่างกันสร้างมาแตกต่างกันด้วยเหตุในอดีตในเก่าก่อนแต่เมื่อได้พบได้เจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูนี่พระองค์รู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคต
ไม่มีสิ่งใดที่จะปิดบังปัญญาญาณของพระองค์ได้แม้แต่เม็ดทรายเล็กๆก็ไม่สามารถที่จะปิดบังสิ่งที่พระองค์จะรู้ได้คือพูดง่ายๆว่าเม็ดทรายเล็กๆเนี่ยถ้ามีอะไรไปซุกไปซ่อนพระองค์ก็ยังรู้อย่างชัดเจนเพราะนี้การเดินของเราเนี่ยเราเดินไปเนี่ยเดินไปฝึกฝนอบรมให้จิตของเราตั้งมั่นให้ย้ำว่าเราเดินเพื่อที่จะประหัตประหารกิเลสเดินเพื่อละความโลภความโกรธความหลงเดินเพื่อทำลายสังโยชน์ทั้ง10คือจะเดินเพื่ออะไรก็ตามแต่สิ่งเราเนี้ยถ้าว่าอยู่ในฝ่ายของกุศลเดินเพื่อเข้าสู่อริยมรรคอริยผลแต่ถ้าว่าเดินไปแล้วจิตของเราเป็นอกุศลอันนี้เดินเพื่อเพิ่มภพเพิ่มชาติเพิ่มวัฏฏะสงสารเมื่อเราเดินไปเนี่ยเพิ่มวัฏฏะสงสารเพิ่มภพเพิ่มชาติแล้วเนี่ยเราจะต้องยอมรับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นพร้อมกับการเกิดของเราที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปเราจะต้องยอมรับความทุกข์ให้ได้นะถ้าเราไม่ตัดภพตัดชาติในชาติปัจจุบันนี้แล้วเรามีการเวียนว่ายตายเกิดเราจะต้องพบเจอกับความทุกข์อย่างแน่นอนที่พระพุทธเจ้าองค์ทรงตรัสไว้นั่นแหละว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทุกแบบมนุษย์เราเนี่ยทุกเพราะแย่งแข่งขันจริงดีจริงเด่นทุกเพราะต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกเพราะเป็นหนี้ทุกเพราะการพลัดพรากทุกเพราะถูกใส่ร้ายป้ายสีมันสารพัดทุกเลยนะถ้าจะมาคุยเรื่องของความทุกข์บนโลกมนุษย์นี้เนี่ยมันเยอะเหลือเกินมันสารพัดทุกข์จริงๆนะการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ทุกข์แบบมนุษย์ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างหมูหมากาไก่ทั้งหลายเขาก็มีความทุกข์ในแบบฉบับของเขาบางคนบางท่านมองวิอิจฉาหมาแมวโอ้ยปู่พูดบอกว่าไม่อิจฉาหรอกเคยได้คุยกับผู้มีสตางค์ท่านหนึ่งเขาเลี้ยงสุนัขเนี่ย100 กว่าตัวในแต่ละวันเนี่ยเขาจะต้องไปซื้อไก่ยี่ห้อดังๆKFCเนี่ยหมาเขากินเนี่ยไก่ KFC นะเขาก็มาคุยให้ผู้พูดฟังแล้วหมาของเขาก็ต้องนอนในสถานที่ดีมีคนดูแลมีแอร์ให้นอนคุยดูแล้วถ้าเปรียบกับชีวิตของเรานี่โอ้โหมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินแต่ก็ไม่อิจฉาหมาที่เราคิดว่าหมาก็มีความสุขเนี่ยที่จริงเนี่ยเขาก็มีความทุกข์ในรูปแบบของเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้เท่านั้นเองเพราะผู้พูดเชื่อในหลักธรรมคำสอนว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปจะเกิดในสถานที่ใดย่อมมีความทุกข์ถ้าไปเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นเปรตก็มีหลายจำพวกเหลือเกินคือเปรตนี่มีหลายจำพวกนะเปรตที่กินขี้มูกเป็นอาหารบ้างเนี่ยเปรตที่กินอุจจาระเป็นอาหารบ้างในสมัยก่อนเนี่ยเปรตเนี่ยหากินอุจจาระง่ายเพราะว่าคนเนี่ยถ่ายอุจจาระทั่วไปแต่ในยุคปัจจุบันนี่จะหากินอุจจาระของคนนี่ยากเหลือเกินถ้าเปรตนั้นมาเกิดอยู่ในประเทศไทยนะก็คงจะเป็นเปรตที่อดอยากขนาดมีอุจจาระเป็นอาหารก็ยังหาอุจจาระกินได้ยากเลยนะคือเปรตบางจำพวกเนี่ยมีขี้มูกบ้างมีเสมหะบ้าง
มีน้ำเลือดน้ำหนองบ้างนะมีอุจจาระบ้างเป็นอาหาร เมื่อบุคคลใดไปเกิดเป็นเปรตบุคคลนั้นก็มีความทุกข์แบบเปรตนะที่เราเคยได้ยินว่าเปรตปากเท่ารูเข็มมีปากที่น้อยที่เล็กจะกินเพียงแต่ข้าวเม็ดข้าวสารนี่ก็ยากเหลือเกินเนี่ยก็ไปเกิดเป็นเปรตก็มีความทุกข์แต่ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์นรกแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดถึงละนรกมีตั้งหลายขุมแต่ละขุมก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลนั้นเนี่ยได้สร้างวิบากกรรมอย่างไรณสถานที่ใดมีการเกิดณสถานที่นั้นมีความทุกข์เทวดาเองก็เหมือนกันเทวดาเองก็เหมือนกันคือเรามองผิวเผินว่าเทวดาเนี่ยน่าจะมีความสุขแต่ขอบอกเลยว่าเทวดาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากโลกมนุษย์เพียงแต่ว่าเขาไม่มีการค้าขายเท่านั้นเองนอกนั้นเทวดาเขาก็มีวิมานมีการเสพกามมีการเสพกามมีการกินเทวดาบางชั้นก็สบายหน่อยนะตอนอยู่บนโลกมนุษย์นี้ชอบช่วยเหลือสมณะชีพราหมณ์ช่วยเนรมิตวิหารานเจดีย์ทั้งหลายให้ผุดขึ้นให้ตั้งขึ้นเมื่อตนเองไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดีไอ้ชั้นนี้ก็สบายหน่อยคือจะกินอะไรยังไงก็มีคนเนรมิตให้แต่บางชั้นนี่ก็ต้องเนรมิตเองนะคืออยากจะกินอะไรเนี่ยต้องเนรมิตเองส่วนบางชั้นเนี่ยอย่างชั้นนิมมานรดีเนี่ยเวลาจะกินอะไรเนี่ยก็มีคนเนรมิตให้อานิสงส์ของบุคคลที่ไปเกิดชั้นนี้นะเพราะตอนที่อยู่บนโลกมนุษย์นี้เนี่ยชอบช่วยเหลือสมณะชีพราหมณ์ให้ได้รับความสะดวกสบายชอบสร้างวิหารานเจดีย์สร้างสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นกุศลเมื่อตนเองเกิดตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเวลาจะกินก็จะมีเทวดาองค์อื่นตนอื่นเนรมิตให้แต่ความทุกข์ของเทวดาก็มีอยู่เทวดาก็ยังต้องตายเทวดาบางตนบางองค์นี่บริโภคกามจนสิ้นอายุไขเทวดาบางองค์นี่โกรธคือการตายของเทวดานี่เขาก็มีเหตุของเขาอยู่บางองค์ก็สิ้นอายุไขเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยที่เทวดาเขาก็มีอายุยืนมนุษย์เราก็มีอายุแต่เมื่อถึงเวลามันก็สิ้นอายุไขเหมือนกันความทุกข์ของเทวดาก็มีในพระสูตรในพระไตรปิฎกเนี่ยได้มีกล่าวไว้หลายๆตอนหลายๆสูตรด้วยกันแม้แต่ท้าวสักกะเทวราชแม้แต่เทวดาบางองค์เนี่ยรู้ว่าตนเองจะหมดอายุไขแล้วต้องทำอย่างไรมีความทุกข์ไปเกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์แม้แต่ไปเกิดเป็นพรหมแต่ความไปเกิดเป็นพรหมเนี่ยทุกข์น้อยหน่อยนะแต่เขาก็มีแต่เหมือนกับว่ามันทุกข์นิดเดียวอะมันไม่ได้ทุกข์มากเหมือนกับเทวดาคือพูดง่ายๆว่าถ้าอุปมาให้ฟังก็เหมือนกับมดกัดจิตหนึ่งนิดดิ่งเท่านั้นเองในความทุกข์ของพรหมนะแต่เราก็ต้องมีความเข้าใจว่าพรหมนั้นก็มีหลายชั้นเหมือนกันคือพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ชัดเจนว่าณสถานที่ใดมีการเกิดณสถานที่นั้นมีความทุกข์แต่มีสถานที่หนึ่งเนาะแต่ถ้าเราทำให้แจ้งแล้วคือทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งเราไม่ทุกข์ละไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานฉะนั้นเราจะต้องเห็นโทษในการเกิด
นะเราจะต้องพิจารณาให้แยบคายโยนิโสมนสิการนะให้เห็นความทุกข์ในขณะหนึ่งณเวลานี้ในชาติปัจจุบันนี้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเรามีความทุกข์อะไรบ้างเนี่ยเมื่อเราพิจารณาโดยแยบคายแล้วว่าโอ้ร่างกายเนี่ยมันทุกข์เหลือเกินเมื่อเราเห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์มันจะต้องจบลงว่านี่แหละโทษของการเกิดนี่แหละโทษของการเกิดมันจึงมีความทุกข์ถ้าเราไม่อยากเกิดเราจะต้องรีบเร่งขนขวายในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยคือเราจะต้องพิจารณาเห็นโทษก่อนนะถ้าว่าเราเนี่ยอย่างชาตินี้เรามีโรคภัยไข้เจ็บมากเหลือเกินเราจะต้องพิจารณาเห็นโทษว่าร่างกายของเรามันเป็นรังของโรคจริงๆเดี๋ยวก็โรคเบาหวานบ้างเดี๋ยวก็โรคความดันบ้างเดี๋ยวก็โรคไขมันบ้างสารพัดโรคเมื่อตัวของเราประสบกับโรคต่างๆเราจะต้องพิจารณาให้แยบคายให้เห็นโทษให้เห็นโทษว่าตัวของเรามันเป็นรังของโรคนี่แหละโทษของการเกิดนี่แหละโทษของการเกิดเมื่อเราเห็นโทษของการเกิดปุ๊บเราจะได้รีบเร่งขนขวายในการเจริญจิตตภาวนาดังฉะนั้นเมื่อจบรอบนี้แล้วก็ให้ฝ่ายอาจารย์กรรมได้นำพาคณะพระภิกษุสงฆ์และคณะศรัทธาญาติโยมเข้าสู่สถานลานธรรมเราจะได้นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนากันอีกสักระยะหนึ่งนะแต่การเดินจงกรมก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะการนั่งสมาธิก็เป็นสิ่งสำคัญเรามาสร้างความเพียรของเราให้มันต่อเนื่องคือทำให้มันไหลลื่นไปนะเดินก็ดีนั่งก็ดีดีตรงที่ว่าเราได้ฝึกฝนได้อบรมได้บ่มนิสัยของเราแต่เมื่อเรามาถึงที่ของเราแล้วใครจะยืนเลยก็หรือว่าใครจะนั่งเลยก็ได้นะเพราะว่าเรามีพื้นฐานในการฝึกจิตกันแล้วนะเรามีพื้นฐานในการเดินจงกรมในการนั่งสมาธินะผู้พูดเองเพียงมาสะกิดเท่านั้นเองนะเพื่อให้เราทั้งหลายนี้มีศรัทธาในการเดินจงกรมในการนั่งสมาธิเพื่อให้ท่านทั้งหลายมีปัญญาในขณะเดินในขณะนั่งเราจะทั้งหลายก็จะได้เห็นตามความเป็นจริงว่าการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั้นส่งผลดีกับเราอย่างไรเมื่อเรามาถึงที่นั่งแล้วเราก็จัดท่านั่งของเราให้เรียบร้อยนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหรือว่านั่งขัดสมาธิก็ได้ขัดสมาธิเพชรก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะศึกษาในเรื่องของทุกขเวทนาที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยากจะเร่งให้เจอทุกขเวทนาจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ
แล้วเราก็นั่งขัดสมาธิเพชรก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของทุกขเวทนาห้ามหลบเข้าสมาธินะการที่เราฝึกจิตของเราได้สมาธิเนี่ยเอาไว้ใช้บางช่วงบางคราวบางขณะแต่อย่าไปใช้ในการหลบเข้าสมาธิบ่อยๆเราจะต้องมาเข้าใจและชำนาญในเรื่องของทุกขเวทนาที่เรานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนามันทุกข์เหลือเกินเนี่ยมันดีแล้วถูกต้องแล้วมันดีแล้วมันถูกต้องแล้วที่เรานั่งภาวนาแล้วมันทุกข์เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์เราก็จะเข้าใจในทุกข์นั้นๆที่มันเกิดขึ้นกับเราไปให้สุดไปให้สุดทั้งหลายการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยทุกข์กับทุกข์ให้มันสุดๆสุขก็ให้มันสุขสุดๆเลยแล้วเราจะเข้าใจถ้าทุกข์ไม่สุดสุขไม่สุดมันเหมือนกับทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วมันยังเคลือบแคลงสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องมาเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเองเมื่อเราทำความเข้าใจของด้วยตัวของเราเองแล้วเนี่ยคราวนี้มันจะชัดเจนแล้วชัดเจนในการฝึกในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานคราวนี้เมื่อเราจัดท่านั่งของเราเรียบร้อยแล้วก็นั่งไปภาวนาไปในที่กล่าวไว้เมื่อเช้าเนี่ยเราจะจับอะไรจิตของเราขึ้นอยู่กับความชำนาญของตัวของเราเองจับอะไรก็ได้ท่านทั้งหลายหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยนั่งภาวนาไปแล้วแสงมันปรากฏจะเป็นแสงสีขาวก็ดีแสงสีเขียวก็ดีแสงสีแดงก็ดีเนี่ยถ้าเราชอบจะเอามันเป็นดวงกสิณก็สามารถทำได้นะคือบางคนบางท่านเนี่ยฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานแล้วมีแสงมันปรากฏอาจจะเป็นแสงสีขาวบ้างสีเขียวบ้างสีแดงบ้างแล้วเราสามารถเอาแสงนั้นเนี่ยมาเป็นกสิณได้มาเป็นดวงกสิณได้เมื่อมันเกิดขึ้นอย่างสมมติเนาะมันเกิดขึ้นเป็นสีแดงแล้วเราก็จับสีแดงนั้นเอาจิตของเราหรือว่าเอาจับสีแดงให้มันอยู่กับสีแดงเมื่อมันจับอยู่แล้วเราก็ย่อให้เล็กลงขยายให้มันใหญ่อันนี้ชำนาญละอันนี้ชำนาญในดวงกสิณละคือสิ่งเหล่านี้เราต้องใช้ให้เป็นนะคือบางคนบางท่านสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราติดไม่เอาก็ได้คือเพียงแต่รู้เพียงแต่เจอแล้วก็ผ่านไปแต่บางรูปบางองค์เนี่ยก็สามารถเอาแสงเอาสีเหล่านี้มาเป็นกรรมฐานได้มาเป็นดวงกสิณได้ตรงนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะคือผู้พูดเองคุยอย่างเป็นประจำว่าการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเราควรปฏิบัติธรรมกรรมฐานในรูปแบบใดเราจะต้องรู้นะและเราจะต้องรู้ไปอีกว่าเราควรจะฝึกอย่างกสิณหรือว่ากายคตาสติอสุภกรรมฐานอาหารเรปฏิกูลสัญญาหรือว่ากสิณทั้งหลายมีกสิณน้ำกสิณไฟกสิณลมกสิณสีต่างๆเนี่ยเราจะต้องรู้เมื่อเรารู้ว่าตัวของเราควรฝึกอย่างไรมันเหมือนกับได้ชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วและอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผู้พูดชัดเจนเนอะคือว่าคือบุคคลที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาบวชมีโอกาสได้ฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยมันมีของเก่ากันทุกรูปทุกคนนะคือบุคคลที่เข้ามาอยู่ในขอบเขตของพุทธศาสนาแล้วมีโอกาส
ได้เดินจงกรมได้นั่งสมาธิเนี่ยบุคคลเหล่านี้มีของเก่ามีของเดิมกันอยู่แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะสาวไปเจอของเก่าของตนเองนะบุคคลนั้นจะปฏิบัติได้เร็วมากเลยนะคือพูดง่ายๆว่ามันต่อยอดของอดีตชาติคือเราจะต้องหาให้เจอฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างสมมติว่าในอดีตนะเราเป็นบุคคลที่เพ่งกสิณไฟในอดีตนะในอดีตชาติแต่ในชาติปัจจุบันนี้เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์บอกว่านะต้องอานาปานสติกรรมฐานนะต้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานคราวนี้เราก็ปฏิบัติอย่างนี้ไปคราวนี้ปฏิบัติอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเรามาเริ่มต้นใหม่ที่จริงในสิ่งที่เป็นของเก่าในอดีตไปได้ดีแล้วอะเนี่ยคราวนี้เหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่ในชาตินี้แต่ถ้าเราเจาะลงไปในอดีตชาติเรามีของเก่าที่ดีอยู่แล้วคือมีหลายๆคนหลายๆท่านที่พลาดโอกาสในการฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานก็เพราะว่าคือยังหากรรมฐานของตนเองไม่เจอและไม่รู้ว่าตนเองจะควรปฏิบัติในแนวใดยิ่งในยุคปัจจุบันแล้วก็บอกว่าคนเพ่งกสิณระวังจะไปติดฤทธิ์ติดเดชเราท่านทั้งหลายต้องเข้าใจนะขนาดพระพุทธเจ้าพระองค์ยังสอนยังบอกเรื่องนี้เลยนะแต่ในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยบางคนเนี่ยคือเก่งเกินพระพุทธเจ้าอะนะคือบางคนนี่คือไม่เข้าใจในวาสนาของผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ก็นี่เราจะต้องหากรรมฐานของเราให้เจอคืออย่างสมมติว่าเราฝึกในอดีตชาติเนี่ยเราฝึกกสิณไฟมาเพ่งกสิณไฟได้กสิณไฟในระดับหนึ่งแล้วแต่เรายังไม่สามารถที่จะทำลายกิเลสได้ชิงตายซะก่อนหรือว่าเราฝึกกสิณไฟมาในช่วงที่ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนามันก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้คราวนี้เมื่อเราเกิดมาในชาตินี้ปุ๊บเนี่ยเราไปบางที่บางแห่งอย่าไปฝึกด้วยกสิณเนี่ยท่านชอบฤทธิ์ชอบเดชไปฝึกทำไมเอาอานาปานสติกรรมฐานนี่บางคนบางท่านก็ว่าอย่างนั้นไปคือที่ด้วยความไม่รู้ของเราเราก็เชื่อคนนั้นคือที่เราเชื่อคนนั้นปุ๊บเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่อย่างที่ได้กล่าวไว้แต่ถ้าว่าเราเนี่ยฝึกปฏิบัติไปจิตมันจะน้อมก็ไปสู่การเพ่งกสิณเนี่ยอันนี้ต้องขอบอกเช่นนี้ว่าเมื่อเราฝึกฝนอบรมไปจิตของเราเนี่ยจิตของเรามันจะน้อมก็ไปในเพ่งกสิณเราอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นความฟุ้งซ่านหรือจิตปรุงแต่งนะบางทีเนี่ยจิตของเราที่มันเสกกับการฝึกกสิณมาเนี่ยมันพยายามที่จะนำพาเราไปแต่เราก็อาจจะคิดว่าเป็นความฟุ้งซ่านบ้างหรือว่าครูบาอาจารย์ของเราให้เราเนี่ยฝึกอานาปานสติกรรมฐานคือผู้พูดจะให้ข้อคิดเช่นนี้ว่าถ้าเราฝึกฝนอบรมไปในฝ่ายของอานาปานสติกรรมฐานเนี่ยพอฝึกไปจิตเนี่ยมันจะไปหาในเรื่องของกสิณคือฝึกไปแล้วเนี่ยดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกมีสติมีสัมปชัญญะจิตมันจะน้อมเข้าสู่กสิณคือจะเป็นกสิณใดกสิณหนึ่งก็ตามที่เราเคยฝึกฝนมาเนี่ยคือจิตที่มันอยู่กับเราควบคู่กับเรามาเนี่ยที่มันเป็นเพื่อนเรามาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ยมันเสพมามันฝังแล้วมันบันทึกเรียบร้อยแล้วทีนี้เมื่อเราไปฝึกลักษณะเช่นนั้นเนี่ยจิตมันจะน้อมเข้าไปสู่กสิณเนี่ยเราก็ลองดูเนาะเพื่อว่ามันจะได้ไปเปิดทางอันดีสำหรับตัวของเราเองสำหรับบุคคลนะบางคนบางท่านเท่านั้นเองนะคือหลายๆคนนะ
นะหลายๆคนฝึกปฏิบัติทำกรรมฐานอย่างจริงจังแต่ว่าทำแล้วมันกับเริ่มต้นใหม่ อย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าทุกคนผู้พูดเชื่อเลยเนี่ยบุคคลที่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิบุคคลเหล่านี้ในอดีตชาติเคยฝึกมาก่อนเนี่ยเคยฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานมาอย่างแน่นอนอันนี้ฟันธงเลยแต่ว่าจะมาในรูปแบบใดฝึกในกองใดอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของตัวของเราเองนะที่เราจะต้องไปศึกษาและเรียนรู้นะที่เราจะต้องไปทำความเข้าใจนะเดี๋ยวผู้พูดเองจะยุติการใช้เสียงเพื่อให้เราทั้งหลายได้นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาดูจิตดูใจของเรานะจนกว่าจะได้เวลาในการแผ่เมตตาตอนนี้เราก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไปมีสติมีสัมปชัญญะไปถ้ามันจะเพ้อสติก็ดึงกลับมาดึงกลับมาอยู่ในปัจจุบันธรรมอดีตก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงให้เราอยู่ในปัจจุบันธรรม
การเจริญจิตตภาวนาในช่วงนี้ก็สมควรแก่เวลานะให้เราท่านทั้งหลายทำความสึกตัวทั่วพร้อมน้อมจิตน้อมใจจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลจะได้ร่วมกันแผ่เมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายของเราสัตว์ใดที่มีความทุกข์ก็คอยพ้นจากความทุกข์สัตว์ใดที่มีความสุขก็คอยสุขยิ่งขึ้นไปนะสัพเพสัตตาอาเวราโหนตุขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาปายาปาชาวโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกโทษเวรภัยอันตรายทั้งปวงจงทุกตัวหน้าเถิดกาตังปุญญาภรังไมหังสาเปภาคีภวันตุเตขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่ข้าพระเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วนี่เถิดสาธุอนุโมทนาเนาะก็จะได้ร่วมกันนะไปยับโอ้นามองแล้วนะต่อไปจะได้ทำวัดสวดมนต์ก็เพ่งจุดธูปเทียนนะอันนี้จะให้ทางเจ้าวาดนะนี่เจ้าวาดนะครับทำวัดสวดมนต์เนี่ยเลขขาดอยู่แถวนี้เจ้าวาดทั้งนั้นนะครับผมนะมีแต่ผมเนี่ยเป็นลูกวัดนะคุณสมบัติยังไม่ถึงก็เป็นเจ้าวาดกับเขาว่านะนิมนต์คุกเข่าขึ้นนะครับผมเนาะขอโอกาสครูบาอาจารย์เพื่อจะได้เป็นต้นเสียงในการสวดมนต์ทำวัดเย็นในวันนี้นะพร้อมกันแล้วกราบโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วสั
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตวากสังโฆพระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัยสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วตัมมายังภะคะวันตังสารับมังสาสังขังเยเมหิสากะเรหิยาธาราหังอะโลปิเตหิอาวิปุชยามาข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ข้าพระเจ้าได้ยกเกินประดิษฐานไว้ดีที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุตโตปิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามข้าแต่พระองค์ผู้เจริญซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลายปัจฉิมาชนะตานุกรรมปมานาสาเยเมสการะโลกตาปัญนาการะภูปฏิคันหาตุจงรับเครื่องสักการะพนาการของคนยากทั้งหลายเอานี้ด้วยเพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วยมากังทีฆารตังหิตายาสุขายาเพื่อประโยชน์ความสุขแก่ข้าพระเจ้าการละนานเทิน เปิดหนังสือไปทำวัดเย็นเด้อไม่ออกเปิดหนังสือเป็นหน้า19อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภคะวันตังเจมิข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมนี่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนามัสสามิข้าพระเจ้านามัสการพระธรรมเปิดพัดลมจะซ้ำสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์เป๊ะเปิดเกียร์สามพัดลมเกียร์สามอ่อน หันนมยังบุตสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมาเสมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นผู้สรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นผู้สรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่ผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นผู้ตรัสรู้ได้โดยพระองค์เองหันธรรมยังพุทธานุสตินะยังกโรมาเสมเอวังกัลยาโนกิตติสันโธอาภุกโตขอกิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมยังไม่มีใครยิ่งกว่าสัตตเทวมนุษย์สานังเป็นคู่ผู้ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเสมระตวรตาทิคุณาภิยุตโตพระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณมีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น
สุนทาวิยานการุณาหิสัมมาคัตโตพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพเทสิโยสุชนะตังกัมมระวาสุวโรทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานโยดอาเทธรรมบัวให้บานวันธรรมหังธรรมรนังศิรสาชิเนนทังข้าพระเจ้าวายพระชินสีห์ผู้ไม่กิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงก้าวพุทโธโยสัพพปานินางสารนังมามุตตมังพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสารณะอันกระเสมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาธรรมานุสติทานังวันสิเรนะหังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงก้าวพุทธัสสะหัสสมิทาวาพุทโธเมสามิเกสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธทุกขาสัพพทาวิทาตาจหิตาสเมพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าพุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันวิตันติทังข้าพระเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้าวันนันโตหังจาริตพุทธาเสวะสุโพธิตังข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏเถยยังตุสาสเนด้วยการกล่าวคำสั่งนี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาพุทธังเมวันธรรมาเนนะยังอิทาข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ตามเพปิอันตลายาเมมเหสุงสเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นปาดินวาจายาวาเจตตวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีบุญเดกุกัมมังภากตังมหายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตังข
อพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกิดอันนั้นปารันตะเรสังวริตุงวาพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไปอันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเสมภะคะวะตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสันทิติโกที่พึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นธรรมที่ให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสสิโกเป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโกที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตัมปวะวินโยหิติเป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้หันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมาเสมตตาทิคุณโยขาวเสนาเสยโยพระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณคือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นโยมาคาปากาปริยัติวิโมขเพโทเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกาปตนาตถาธาริธาริเป็นธรรมตรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมตกไปสู่โลกที่ชั่ววันธรรมหังตมหารังวรธรรมเมตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังพระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติฐานังวันสิเรนะหังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงก้าวธรรมาสาหัสมิทาวาธรรมโมเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าธัมโมทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตาสาเมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้าธัมมาสาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันติทังข้าพระเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจาริสามิธรรมาเสวะสุธรรมตังข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสารนัง
ธัมโมเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏเทยะสัทโธสาสะเนด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันทมาเนนยังบุญปะโสตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวัญขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสงตัสสะเตชะสาทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกาเยนะวาจายาวะเจตัสสวะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังบากตังมายายังที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวาริตุงวะธรรมเมสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไปอันดมยังสังขานุสตินะยังกโรมาเสพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใดที่แล้วโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตนแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาที่ทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาโกแห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นทรงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริการณิโยบุคคลทั่วไปควรทำอัญชริอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า
ดังนี้หันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมาเสมสุปฏิปันติคุณาภิโยโตพระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยทัพพิโทอริยปุคคารสังฆาเสโทเป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐ8จำพวกศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันธรรมหังตมาริยานาคนังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมาโมตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่3ด้วยเสียง9สังฆาสาหัสสมิทาโสวาสังโฆเมมิกิจสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าทุกขาสาคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมพระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้านิยาเทมิสาริรันชีวิตันติทังข้าพระเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริตสามีสังฆัสปฏิปันนตังข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นัตถิเมสารนังอัญญังเมสารนังวรังตารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้าเอเตนะสัจจวัตเชนะวัตเถยยังสัทโธสาสะเนด้วยการกล่าวคำตรัสนี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระสัจของพระศาสดาสังฆังเมวันธรรมาเนนะยังบุญอิทาข้าพระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ตามเมปิอันตลายาเมมาเหสงตัสสะเตชะสาอันตรายดังปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนะวาจายวะเจตสวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังบากาตังมายายังติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาโตอาจายันตัง
ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นการันตะเรสังวาริตุงวาสังเคเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์การต่อไปหันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมังคาราคาทายโยหนามาเสมสัมพุทโธทิปะทังเสโธเนเสโนเจวามัชชิเมโกนทัญโยปุพพาภาเคจาอาคาเนยเยจากาสะโปนสาเรปุโตยะดากิเนปาริจามปัจฉิเมปิจานันโทอายาเพจะขวัมปติโมคัลลาโนจะอุตตะเรอิสาเนปิจาราหุโลอิเมโคมังการาพุทธาสัพเพอิทาปฏิทิตาวันทิตาเตจามเหหิสักการะหิจะปุจิตาเอเตสังอานุภาเวนะสัพพะโสทิภาวันตุโนอิเจวะมันจันตานามัสสะเนยยังนามัสสะมาโนรัตานังตายังยังปุญญาวิสันทังวิปุรังอาราทังตัสสะนุภาเวนะหะตันตารายโยหันธรรมยังพุทธปัสสังสาขาทายโยพุทธสิหิงโคนามาปนามาเสมอิเตปวาราสิหิงโคอุตตมยโสวิเตโชยะถากถาจิตโตโสสักการโอุปาโทสักการะพุทธศาสนังโชตยันโตวะทิโปสุรานาเรหิมาหิโตระมาโนวะพุทโธเตมพุทธสิหิงคาอุบัติมานาแดนใดประเสริฐถ้าเกลือไกรโดนกายพระศาสดาเป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมทั้งเทวาเปรียบเช่นชาวารา
ศาสนาที่ยืนยงเหมือนหนึ่งพระสามพุทธโสเวสนพระชนคงแดนใดพระดำรงปราสาทคงก็จำรุนด้วยเดชสิทธิศักดิ์ทาพิทักษ์อนุกูลปราสาทบ่มีสูญพระเพิ่มพูนมาเห็นทางข้าขอเข้ารบน้อมว่าจิตคอมขึ้นบูชาพิทักษ์ทารักษาอาสาทมาตลอดกาลปวงข้าจะประกาศพุทธศาสนาให้ไพศาลขอพระอภิบาลเช่นนามามนิรันดร์เถิดเอาเปิดหนังสือไปนะครับหน้า71นะครับสวดพระคาถาชินบัญชรนะครับหน้า71ได้ไม่ออกพอออก เปิดไปหน้า71นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชยาสนากตาพุทธเจตวามารังสวาหานังจตุสัตสัพพังราสังเยปิเวงสุนราสัพพตันหังกัลลาตโยพุทธาอัตตเวสตินายกาสัพเพปฏิติตามัยมาตะเกเตมุนิสลาสิเสปฏิติมายหังบุตโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตอุเรสาปคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีบุตรยะดากิเนโกนทันโยปิธิภาคัสมิงโมกัลลาโนมะเกตากิเนสวะเนมายหังอาสุงนันทลาหุโลกาสปโปจมหานาอุปาสุงวามาโสตะเกเกสันโตปิติภาคัสมิงวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงมเหสีจิตตวาทโกโสมายหังวัฒเนนิจังปฏิกโรปุณโนอังคุริมาโรจะอุปารินันดาเสวเรเทระปัญจเมชาตานาลาเตติรกามมะเสสาเสติมหาราวิชิตาเจนะสาวกาเอเตเสติมหาเถราชิตวันชินโนรสาชรันตาเสรเตเชนะอังคัมมังเกสุสัน
รัตนังปุระโตอาสิทาคินเนเมตสวดตะกังทัชคังปัจจโต อังคุริมาระกังขันธมัวระปะเรตันจะตานาติยส่วนตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสปาการสันติตาชินานานาวารสังยุนสัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสันปาหิรัญจันตุปัฏฐวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตวาสตัวเมสเกตเจนะสัทธาสามพุทธปันจินปัญชรมาจันหิวิหาลันตังมหิตาเลสัทธาปะเอเตมหาบุริสาสะภาอิเจวมันตัวสุขุนสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตตโวธรรมาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตนุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเรติบุรพารัสมิงภาโพธาคุณังรัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรใจเยสัมภาทานังสัพพราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุอาคันเนรัสมิงอาคันเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคันเนรัสมิงทานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรใจเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุทักษิณรัสมิงทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงขานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุหรดีรัสมิงหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงกานังทุกขโลกปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุปัจเจมรัสมิงปัจเจมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจเจมรัสมิง
ทานังทุกขโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุพายาปรัสเมงพายาปรัสเมงพระธรรมเมตังพายาปรัสเมงทานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพาราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงทานังทุกขโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมขันตุสุราขันตุอีสานรัศมิงทาคุณังอีสานรัศมิงบาดามเมตังอีสานรัศมิงทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรใจเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเมขันตุสุราขันตุปัทวีรัสมิงปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงทานังทุกขโลคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังปาราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุอากาศรัศมิงอากาศรัศมิงพระธรรมเมตังอากาศรัศมิงทานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังราพังภวันตุเมรักขันตุสุราขันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยชนะสัตตสหัสสานิพุทธชารปริเขเตขันตุสุราขันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้นมาป้องกันอ้อมล้อมรอบขอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาส
สัตตโยชนะสัตตสหัสสานิธัมมาชารปริกเขเตขันโตสุราขันโตอิมัสสมิงมงคลจักรวาลปาเศรษฐีจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธชารปริกเกเตสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศปาเศรษฐีจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7 ชั้นการห้อมล้อมรอบขอบตัวอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตตโยชนะสัตตสหัสสานิสังฆาชารปริกเขเตขันโตสุราขันโตอานาปารามิสัมปันโนทานาอุปปารามิปันโนทานาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาโมทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสิราปารามิสิราอุปปารามิสัมปันโนสิราปรมัตถปาเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารามิสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามิเนคขมมะปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาโมทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสปัญญาปารามิสัมปันโนปัญญาอุปปารามิปันโนปัญญาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาโมทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยาปารามิปันโนวิริยาอุปปาสัมปันโนวิริยาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารามิสัมปันโนขันติอุปปารามิสัมปันโนขันติป
ปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารามีสัมปันโนสัจอุปปารามีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปามีสัมปันโนเมตตาไมตรีมุทิตาอุเบกขาปารามีอิติปิโสภะคะวะอธิฐานาปารามีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามีสัมปันโนอธิฐานะทัปปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปาสัมปันโนเมตตาอุปปารามีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามีสัมปันโนอุเบกปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีปิโสภะคะวะทาสะปารามีสัมปันโนทาสะอุปปารามีสัมปันโนทาสะทัปปารามีสัมปันโนไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธังสารนังคัจฉามิสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามินามามิหังเปิดหนังสือไปหน้า97นะกรวดน้ำตอนเย็นหน้า97จะไม่ออกเด้อ อันธรรมยังอุทิศนาทิธานาคาทาโยพนามัสเสเมนาบุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัจจายาคุณุตตราอุปัจจาผู้เลิศคุณอาจาริโยปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจายาตากาทั้งพ่อแม่และบวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชาคุณวันตานาราปิจาหรือทรงชาติพระมาราชาอินทาจาโรมานและอินทราชโลกาปาลาชเทวตาทั้งถวยเทพและโลกาบาลยะโมมิตามนุสสาจา
โยมมาราชมนุษย์มิตรมัจจตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จองพานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทนปุญญานิปกตานิเมบุญพองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผลสุขังจติวิทังเทนโตให้สุขสามอย่างล้นเจปังบาเปทาโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพันอิมินาบุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิศเสนาจาให้ปวงสัตว์กิปะหังสุราเพเจวาเราผ่านได้ซึ่งการตัณหุปาทานาเฉทานังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพพานาโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาไรสิ้นจากสันดานจาโตภะเวภะเวทุกภพที่เราเกิดโอโชติตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลาพันตุโนกาสังมีแก่หมู่มารเช่นทั้งหลายกาตุนจาวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรโจมพุทธาธิปวโรนาโทพระพุทธผู้ปวารณาถธัมโมนาโทวารุตตโมพระธรรมที่พึงอุดมนาโทปัจเจกพุทโธจาปาปัจเจกพุทธสมสังโฆนาโทตโลมามังโอภาสงฆ์ที่พึงพยอมเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังราพันตุมาหมู่มารอย่าได้ชมทาสาปุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้ง10ปองมาโลกาสังราพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิดนี่ครับคืนนี้ก็ต้องขออนุโมทนาเนาะกับเราท่านทั้งหลายกันได้มาร่วมกันนะทำวัดสวดมนต์เนี่ยเสียงสวดมนต์ก็เปรียบเหมือนกับเสียงสวรรค์วัดของเราก็มีเสียงสวดมนต์ก็เหมือนกับมีเสียงของสวรรค์หลังจากที่เราทำวัดสวดมนต์เสร็จก็เป็นช่วงของน้ำปานะน้ำปานะถ้าพร้อมแล้วก็นำมาถวายคณะพระภิกษุสงฆ์แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาณวันนี้เองเนาะเราก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะพระครูโอภาสธรรมกิจซึ่งท่านก็เดินทางมาถึงสักประมาณ5 โมงเย็นอยู่ที่สระบุรีซึ่งทุกๆปีเองพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้มาให้กำลังใจให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์กับคณะพระภิกษุสงฆ์หรือว่าให้กำลังใจเนาะทางเจ้าวาดเนี่ย
ซึ่งในปีนี้เองพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เดินทางมาถึงก็เป็นโอกาสอันดีของเราท่านทั้งหลายที่จะได้ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมฟังข้อคิดสะกิดใจแต่ก่อนที่จะได้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมเราต้องดื่มน้ำปานะก่อนน้ำปานะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะสำหรับชีวิตของสมณะสมณะเรานี่ก็ตกเย็นแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะมีแต่น้ำปานะนี่แหละที่พอที่จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนให้กับผู้ที่ฝึกฝนอบรมเชื่อชินเราชีวิตของเราก็เป็นเช่นนี้ก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยตามกำลังและความสามารถซึ่งในแต่ละวันเองญาติโยมก็เป็นผู้ที่ขนขวายในบุญในกุศลขนขวายในไม่ยกธรรมาสมากันนะนั่งโมกันอยู่ได้เฮ้ยมันรู้จักหน้าที่กันบ้างนะเราต้องทำหน้าที่ของเราแต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็ขนขวายช่วงเช้าก็ดีช่วงสายก็ดีช่วงบ่ายก็ดีช่วงค่ำคืนนี่ก็ดีนะช่วงเช้าก็มาร่วมเอาบุญกันทำบุญใส่บาตรช่วงหลายๆช่วงเลยเนาะเห็นทางวัดเขาลงประกาศอนุโมทนาบุญกับญาติโยมบางทีก็ใครมีข้าวบ้างมีน้ำบ้างก็มาถวายกันเขาว่าทานน้ำจะเป็นเศรษฐีแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเศรษฐีอะไรนะวันหนึ่งผู้พูดเองเข้าใจไปเดินธุดงค์รูปเดียวเนาะในสมัยก่อนเราก็ได้ยินว่าทานน้ำก็จะเป็นเศรษฐีมีงานที่ไหนก็จะเอาน้ำไปถวายอย่างเดียวหรืออยากเป็นเศรษฐีพอปีหนึ่งเนี่ยไปเดินจาริกธุดงค์รูปเดียวเดินไปอานิสงส์การถวายน้ำเกิดขึ้นเนาะญาติโยมก็ถวายน้ำแล้วไปเดินธุดงค์รูปเดียวรถก็ไม่มีอย่างเงี้ยเนาะเดินไปก็ถวายไปนึกคนถวายน้ำจะเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีน้ำตั้งแต่บัดนั้นเลยผู้พูดถวายน้ำก็ต้องพิจารณาโดยแยบคายแล้วนะ คือไม่ใช่ว่าไม่ถวายนะถวายเหมือนกันนะแต่ว่าต้องพิจารณาโดยแยบคายนะเมื่อพิจารณาโดยแยบคายแล้วก็จะดูว่างานนั้นนะเขาจัดงานแล้วก็ขาดอะไรนะเขาขาดสิ่งใดอย่างเงี้ยนะบางทีผู้พูดเองนะไปบางที่บางแห่งเนี่ยนะข้าวน้ำโภชนาอาหารเต็มเนี่ยเรามีเพียงพอเนี่ยน้ำดื่มมีเพียงพอน้ำปานะมีเพียงพอผู้พูดเองก็จะถวายปัจจัยนะให้กับงานนั้นๆว่าปัจจัยเนี่ยดังแก้วสารพัดนึกเหมือนกับแก้วของพระเจ้าจักรพรรดินะใครมีปัจจัยเหมือนดังแก้วสารพัดนึกอะไรก็ได้นะนึกรถก็ได้รถนึกบ้านก็ได้บ้านนึกโทรศัพท์ก็ได้โทรศัพท์นะขอให้มีปัจจัยคือแก้วสารพัดนึกนะช่วงหลังเองผู้พูดเองถ้าพิจารณาโดยแยบคายแล้วเนี่ยนะไปตามสถานที่ต่างๆนะถ้าเขาขาดน้ำเราก็ถวายน้ำแต่ถ้าว่าน้ำเพียงพอแล้วนะเราก็ดูน้ำปานะบ้างข้าวน้ำโภชนาอาหารบ้างแต่ถ้าว่าเต็มแล้วโอ้โหเยอะแล้วนะเยอะแล้วนะก็จะถวายปัจจัยนะเพราะว่าปัจจัยเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนนะไปได้หลายๆอย่างเลยนะซึ่งการจัดงานเนี่ยเช่นนี้ก็ผู้พูดเองไปที่ไหนนะถ้ารู้จักคุ้นเคยกับนะผู้จัดงานหรือว่าเจ้าวาดนะผู้พูดเองจะบอกว่าการจัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยอย่าคิดในเรื่องของตัวปัจจัยนะว่ามันจะต้องขาดทุนหรือว่ากำไรนะการจัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเราต้องเอาบุญเป็นที่ตั้งนะถ้าว่าเราคิดไว้จัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยนิมนต์พระมาให้ญาติโยมมาถือศีลกินธรรมกันเนี่ย
จะต้องได้กำไรนะจะต้องได้กำไรเนี่ยจะต้องมีเม็ดเงินเข้ามาผู้พูดเองก็จะต้องบอกว่าอย่าไปคิดเช่นนั้นนะเราอย่าไปคิดว่าการจัดงานเราจะต้องได้กำไรในเรื่องของเงินทอง แต่เราจะต้องคิดถึงในเรื่องของบุญของกุศลแต่ถามว่าถ้าได้แล้วมันดีไหมมันก็ดีเนาะนะดีนะยิ่งวัดของเรานี่กำลังสร้างพระอุโบสถนี่คือเราต้องอาศัยเทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็คือมนุษย์เราเนี่ยเรียกว่าเทวดาเหมือนกันนะแล้วก็เทวดาที่อยู่บนสวรรค์คือเราต้องอาศัยเทวดาทั้งสองภพนะภพของมนุษย์และภพของเทวดาเพราะนี้การที่เราได้สร้างหรือว่าทำสิ่งต่างๆเนี่ยนะเทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็ดีเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ก็ดีเนี่ยเขาก็จะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะอย่างวัดของเราเนี่ยนะมีงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยมีพระภิกษุสงฆ์มาสวดมนต์ไหว้พระมานั่งสมาธิมีญาติโยมเนี่ยนะมานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็เห็นใจแล้วนะที่เรามีข้าวน้ำโภชนาอาหารมีน้ำปันนะแล้วก็มีหลายๆคนเห็นนะทางวัดเขาลงประกาศไปคนนั้นถวายปัจจัยคนนั้นถวายน้ำดื่มคนนั้นถวายนั่นถวายนี่คือกำลังของเทวดานะที่อยู่ภพนี้นะที่อยู่บนโลกมนุษย์นี้นะและกำลังของเทวดาที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยบางทีเขาก็ไปโดนบันดาลนะให้บุคคลที่มีทรัพย์มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างแต่ก่อนที่เทวดาเนี่ยเขาจะทำเช่นนั้นเขาต้องดูก่อนนะว่าทำจริงหรือเปล่านะจัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยจริงหรือเปล่าแน่จริงหรือเปล่า1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป3 ปีผ่านไป4 ปีผ่านไป5 ปีผ่านไปสมมตินะเอาแน่เฮ้ยนะเอาจริงๆอย่างเงี้ยเนี่ยลองดูเนี่ยพระอุโบสถเนี่ย2 ปีเนาะเขาว่า2 ปีใช่หรือเปล่าฮะใช่หรือเปล่านี่อาจฮะนั่นเวลาคุยมัวจะคุยแข่งพระเวลาถามก็ไม่รู้เรื่องนะเมาน้ำปันนะสิเนี่ยนี่ไงเวลาพระพูดพระคุยก็คุยแข่งกันนะเวลาถามเลยไม่รู้นะนี่เขาเรียกว่าเมาน้ำปันนะน้ำปันนะอะไรเนาะวันนี้ทำให้ญาติโยมเนี่ยเมาน้ำปันนะลองชิมสักหน่อยดิน้ำอะไรนี่ นี่เนาะเห็นด้วยตาก็ยังไม่รู้จับก็ยังไม่รู้นะดื่มแล้วก็ยังไม่รู้นะชีวิตเนาะเอาอีกหน่อยดิไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำอะไรนะเนี่ยสร้างเนาะ2 ปีนะเห็นว่างั้นเนาะ2 ปี3 ปีหรือเปล่า3 ปีเนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะโยมนะบางที่นะอาตมาเห็น10 ปียังไม่ได้ถึงขนาดนี้นะบางทีเจ้าวาดตายไป3 รุ่นแล้วพระอุโบสถยังไม่เสร็จเลยนะบางสถานที่นะบางที่นะบางทีเจ้าวาดองค์นั้นมาเกิดทำไม่เสร็จก็ตายนะพอเจ้าวาดองค์ต่อมาก็ทำอีกสร้างอีกไม่ทันเสร็จตายอีกองค์หนึ่งขึ้นมาก็ตายนะมีอยู่วัดหนึ่งผู้พูดเห็นเจ้าวาดเปลี่ยนไป3 รุ่นแล้วตายไป3 รุ่นยังไม่เสร็จเลยนะของเรานี่นะ2-3 ปีก็ได้ขนาดนี้ถือว่าเทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์นี้เนาะเทวดาที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยเขาช่วยนะร่วมด้วยช่วยกันคือต้องอาศัยเทวดาทั้งที่มองเห็นตัวและมองไม่เห็นตัวเทวดาที่มองไม่เห็นตัวเนี่ยคืออยู่ตามสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยเขาก็อาศัยเนี่ยเสียงสวดมนต์เสียงการ
พรรณนาคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยคือพวกเทวดานี่เขาก็ชอบสิ่งเหล่านี้เนาะนะเขาก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะฉะนั้นเนี่ยวัดใดก็ตามนะถ้าไม่ขาดเสียงสวดมนต์เนี่ยนะวัดใดก็ตามนะที่มีการจัดงานปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนาะนะวัดนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพน้ำปัณณะน้ำปัณณะพุทธาจีนบวกน้ำมะตูมสองสหายบวกกันเนาะถึงว่าแล้วนะอาตมาภาพจึงไม่รู้จักนะมันสองสายพันธุ์นี่เองนะถ้าหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยคงจะรู้จักอยู่นะ แต่นี่มันสองสายพันธุ์มันเลยนะลิ้มรสด้วยลิ้นยังไม่รู้อีกเนาะก็ต้องขออนุโมทนากับแม่พิมพ์นันตราชพร้อมครอบครัวเนาะแล้วก็นายดลพัฒน์เนาะนันตราชแล้วก็นางสาวนริศราคำบางเนาะนะแล้วก็นายณัฐกรปกรณ์เนาะนันตราชแล้วก็นางสาวสุรัตตาชมสานะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพน้ำปัณณะในค่ำคืนนี้อาตมาภาพในนามตัวแสนสงฆ์ก็ขออ้างอิงคุณพระศรีปรัตนตรัยท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่เอ่ยรายชื่อรายนามไปก็ดีที่ไม่ได้เอ่ยรายชื่อรายนามไปก็ดีให้ท่านเจ้าภาพเหล่านั้นจงมีความสุขนะมีความสงบมีความร่มเย็นนะคิดสิ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบในธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จด้วยเถิดสัพพโรคาเวนิโมโตสาภาสันตาปวาจิตโตสาภาเวรามาติการโตนิโพโตจตุวังภาวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจาโวทาปจายโนจาตารโรธามาวัฏาติอายุวันโนสุขังภาลังบัดนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกที่ดีเนาะจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันในช่วงค่ำของวันนี้เนาะก็ผมเองก็ต้องขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะพระครูโอภาสธรรมกิจได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เป็นองค์แสดงธรรมในค่ำคืนนี้เนาะกับผมเองก็ขอกราบอาราธนานิมนต์ครับกับผมเราจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันเนาะสุตตมยปัญญาเนี่ยปัญญาเกิดจากการฟังฟังแล้วนำไปพิจารณาไตร่ตรองไข้ควรฟังแล้วก็นำไปฝึกนำไปปฏิบัติไม่จะได้ตนเนาะแต่ยากนะเมื่อเราฟังแล้วนำไปฝึกปฏิบัติจะถึงความโชคดีของเราดังแม่ก็นั่งอยู่หันนั่งยิงบ่พระอาจารย์เจ้าค่ะอันแม่ขาวว่าจะมาขอศีล8วันนี้ค่ะเข้ามาใหม่ค่ะเป็นมาใหม่ขอศีล8ก็จะมาไม่ได้เพราะว่าจะมาไม่ได้พอจัดหลวงพ่อไปเลยเนาะจะมาพาศีล8ปล่อยเอาเราจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ว่าถึงอาจารย์ใครที่มีชิ้นแจงด้วยแล้วแต่ว่าซ้ำก็ได้เพื่อเราขาดตกบกพร่องไปนะเดี๋ยวป้าขอกันเลยจ้ะ
ค่ะอ้าว แล้วเดี๋ยวก็ได้ความรู้สึกว่าขอเรียนพระคุณพ่อผู้สูงธรรมะก็ในบ้านกับพระไปพระแล้วก็สมาทานศีลแปดเนาะ ค่ะ พอรับศีลเสร็จก็อาราธนาธรรมเนาะอันเดียวพระอาจารย์กรรมพระเป็นผู้พ่อพ่อเป็นของเนาะซึ่งเรียนพระคุณพ่อครับครูพระธรรมจุติ เป็นมาสิบปี เมตตาให้กับเราทั้งหลายในปีนี้เนาะพอกันแล้วกราบ เยอะเปล่าเยอะเปล่านี่ของเราเลย ของโปรแกรม หลวงพ่อครับผมหลวงพ่อผู้สูงธรรมะ ได้กันยามาหนำนะหนำนั่นแหละจริงมาแล้วจริงมาพ่อเห็นตัวพ่อ พระมรณะศาสตร์อะไรต่างๆต่างๆเรียนหลวงพ่อพร้อมกัน พ่ออย่าพึ่งกัน ตั้งพร้อมกันแล้วกราบเดี๋ยวที่จะมีโยมขอศีลแปดเดี๋ยวนี้มนต์ขอศีลแปดด้วยนะครับเดี๋ยวโยมเขาจะขอศีลแปดกับบอกตั้งพร้อม ก็ทราบพุทโธสัพพัญญูตยาโนอาโมโลกุตโลวะโลสังโฆมาทาภลาโทจาอิเกตังรัตนาตายังเอตัสสานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตตวาอันตรายาจนาสันตุสัพพทุเทภวันตุเตอิมินาสการเนะตังพุทธังอภิปุสยามะอิมินาสการนะตังธัมมังอภิปุสยามะอิมินาสการนะตังสังฆังอภิปุสยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิถือกันลงไปสาธุมายังพันเตติสรเนนะสาหะอัตถังคาสมนาคาตังอุปโปสถังยาจามาตุติยามปิมายังพันเตติสรเนนะสาหะอัตถังคาสมนาคาตังอุปโปสถังยาจามาตาติยามปิมายังพันเตติสรเนนะสาหะอัตถังคาสมนาคาตังอุปโปสถังยาจามาไปเลยครับ อาจารย์มาจากไหน
รับเสร็จจะได้รับจริงจะได้รับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อันนี้คนที่ป่าบ่รับ พุทโธหนึ่งสองพุทโธพุทโธหนึ่งสองสาม ป่าไปเป็นพระคนที่โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา ต มิ ติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณะกัมมนังนิธิตัง อามาปันเตสา ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อา มิ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระมาจาริยา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โอสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจาปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ส
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาละโภชนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นาจักขีตาวาทิตาวิสุกะทัสสนามาลาคันทวิเลปนาทารณะมันดานาวิภูสนัทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัตตชิตาวาทิตาวิสุกัทัสสนามาลาคันทวิเลปปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ จาสยนะมาสยนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัตถาสิกขาปะทานิอุปโภสถาวเสนะมนสิกริตวาสาธุนังอปมาเทนะกิตปานิสิเรนะสุขติยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุพรหมาจาโลกาทิปติสัมปติตัดอัญชลีอันชีวลังอายาจาทาสันติทาสัตตาภลาขชาติกาเตเจตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังหังสหบดีพรหมเป็นบ่อลมในพรหมาทรงฤทธิ์สิทธิ์ศักดากว่าบริษัททุกหมู่พรหมขอน้อมหัดนมัสการประดิษฐานนาทีสมควรแล้วจึงบังคมชุลิบาทพระศาสดาขอพรอันประเสริฐวาระเลิศมโหฬารปวงสัตว์ในโลกากิเลสน้อยก็ยังมีขอองค์พระจอมปราดสุธรรมาตอันรู้จริงนิมนต์ท่านเจ้าข้าผู้ปีชาอันเลิศล้ำโป
รดแสดงพระสัจธรรมเทศนาและว่าทีเพื่อให้สำเร็จผลแด่พวงชนบรรดามีสู่สุขเกษมสีสมดังเกตนาเถิดนิมนต์พระเจ้าค่ะ นะมัตถุรัตนัตยัสสะก็ความผาสุกก็ความร่มเย็นก็ความงอกงามไพบูรณ์ก็ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมปฏิบัติและก็จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการจงสำเร็จแด่ท่านผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมีท่านเจ้าอาวาสคือพระอาจารย์สำรวยและคณาจารย์กรรมและพระคุณเจ้าผู้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมและสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายขอท่านจงสมบูรณ์ด้วยสิ่งอันเป็นความเจริญในทางพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่าน ฟังโยมแล้วเพลินโอ้เสียงเพราะมากนานๆโอกาสจะได้ฟังถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็ไม่ได้ฟังไม่เคยฟังที่ไหนเลยแล้วก็หรือมันจะปีที่แล้วก็ใช่ไหมใช่โยมที่โอ้โหถือว่ามีความศรัทธาสุขเสียงความตั้งใจความมั่นใจได้ดีมากวันนี้ก็ถวายความเคารพในท่านผู้เป็นประธานสงฆ์แล้วก็ขอความสุขขอความสวัสดีแต่เพื่อนที่มาเข้าทำหน้าที่ในทางพระธรรมวินัยปลดเปลื้องสิ่งที่เราคิดเราเข้าใจว่ามันไม่ทำความผ่องใสเกิดขึ้นแก่จิตใจของเราแล้วก็ญาติโยมผู้มาสมาทานศีล8แล้วก็ทุกคนที่อาจจะไม่ได้มาในส่วนของการเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมเหมือนโยมแต่ก็มีส่วนเข้ามาอุปถัมภ์นำอาหารหวานข้าวมาดูแลในส่วนของผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ครบวาระวันนี้ถ้าจะบอกว่ามีความร่มเย็นมีความชุ่มฉ่ำเพราะว่าเจอฝนมาตลอดทาง ที่ภาคกลางไม่เจอเลยร้อนมากๆที่สระบุรีลพบุรีมีฝนบางที่บางส่วนบางอำเภอตำบลเท่านั้นเวลานี้ฝนฟ้าตกไม่เหมือนสมัยโบราณที่สระบุรีลพบุรีร้อนมากๆร้อนกว่านี้เยอะแต่มาถึงนี่ช่วงผ่านโคราชมานี่เจอฝนมาตลอดโอ้ชุ่มฉ่ำดีมากแล้วก็โชคดีตรงที่มีโอกาสได้เดินทางมาถึงเราก็มีโอกาสได้มาพบปะเจอสนทนาธรรมะกับท่านผู้เป็นประธานสงฆ์แล้วก็ได้ถามใครมาอาจารย์สุโชคมาคณะสงฆ์มาร่วมกันก็มีคณะผู้มาเข้าประพฤติวุฒานวิธีคือการออกจากอาบัติของพวกเรา แล้วก็ญาติโยมมา
ถ้าจะบอกว่าอาศัยบุญบารมีของพระคุณเจ้าก็น่าจะใช่นะถ้าไม่หากว่าไม่มีพระคุณเจ้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมโยมก็ไม่มีโอกาสได้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลายๆท่านเหมือนในปัจจุบันนี้ก็เพราะอาศัยบารมีของพระคุณท่านทุกรูปแล้วก็เป็นการทำให้เราต้องสำรวมมากๆสำรวมมากๆเพราะอะไรเพราะว่าบางทีบางครั้งเราต้องนึกซะหน่อยให้ข้างหลังเราเนี่ยโอ้โยมเยอะเลยอาการอันสำรวมดีแล้วเนี่ยมันก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องกำกับในการดูแลกิริยามารยาทการเดินการนั่งการขบการฉันการใช้คำพูดอะไรต่างๆนี่มันต้องสำรวมหมดเพราะว่ามันเป็นคุณสมบัติของพระเราที่จะต้องว่ากันตามระเบียบของพระธรรมวินัยและที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยก็ว่าเดี๋ยวระเบียบของพระธรรมวินัยทั้งนั้นเป็นวิธีการปลดเปลื้องให้เราไปสู่ความเป็นผู้บริสุทธิ์ตามพระธรรมวินัยเป็นพระสงฆ์ที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องโดยศีลจารวัตที่งดงามทีนี้ไอ้ศีลจารวัตที่เราเป็นรูปธรรมเห็นเป็นรูปธรรมก็คือกายกับวาจาไอ้ส่วนใจเนี่ยเป็นความรู้สึกมันเป็นนามธรรมมันมองไม่เห็นเราจะเห็นว่าสมณะสารูปของเราพระของเราไอ้ด้านจิตใจเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกแต่เป็นที่โจทย์ขานกล่าวทั้งดีทั้งไม่ดีก็คือกายกับวาจาเราจะเห็นได้ข่าวว่าพระไปทำอย่างนั้นพระไปทำอย่างนี้พระรูปนั้นใช้อากัปกิริยาพระรูปนั้นมีอาการพระรูปนั้นใช้คำพูดผมเชื่อว่าทุกคนทุกรูปทุกองค์ก็คงจะเห็นข่าวคราวออกมาเราก็มีโยมก็มักจะโทรศัพท์ไปคุยว่าพระองค์นั้นพระอันนี้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้กันหมดจะทำยังไงเราก็จะมองเหมือนกับเป็นมันเป็นคำพูดที่ซ้ำๆซากๆว่าต่อไปศาสนาเราจะแย่ศาสนาเราจะอย่างนั้นอย่างนี้วัดจะแย่วัดจะอะไรก็จะมักจะลงด้วยลักษณะแบบนี้ระวังฟังคนจนซ้ำๆซากๆแต่ให้เห็นว่านั่นก็คือข้อวิจารณ์ที่โยมเขาเห็นอาการกิริยาอันนี้คือสิ่งที่มันผิดต่อระเบียบของพระธรรมวินัยอะไรที่มันผิดก็คือมันไม่ปกติถ้ามันผิดแล้วมันก็จะทำให้เราเห็นว่าโทษของเขาก็คือต้องรับใช้กรรมในปัจจุบันก็คือเขาก็อยู่ในสังคมของความเป็นสมณสารูปไม่ได้ก็เป็นข่าวเป็นคราวก็ถูกต้องจับศึกต้องราติขาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ก็เพราะเหตุอย่างนี้แหละที่ทำให้เราได้รู้ได้เข้าใจว่ายังไงก็รักษาความเป็นสมณสารูปของเราให้มากๆสำรวมหน่อยเพราะโยมเขาก็จะดูอาการกิริยาของเราก็จะไม่ดูก็เหมือนดูนะก็เห็นพระองค์นั้นเป็นอย่างนั้นพระองค์นี้เป็นอย่างนี้พระนั้นทำไมเขาใช้คำพูดแบบนี้ทำไมพระเขาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอันนี้คือจะไปว่าโยมก็ไม่ใช่เพราะมันจริงอย่างที่เขาว่าแต่ถ้าไปในวินัยมันก็ผิดจริงๆเรายืนดื่มน้ำเราโดยทั่วๆไปเราเห็นว่าเป็นเล็กๆน้อยๆไอ้ยืนดื่มน้ำยังเป็นอาบัติทุกกฎอันนี้เราก็มักจะถือตามๆกันจริงๆแล้วมันผิดเปลือยกายกราบพระผู้อะไรมันก็ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่น่าดูอันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรที่เรามองว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆแต่มองข้ามไปอะไรไปวันนี้ผมมีโอกาสได้มานั่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้เป็นประธานแล้วก็คณะสงฆ์ที่ได้ให้ผมขึ้นมานั่งตรงนี้เพื่อได้เห็นได้เจอแล้วก็ได้มีโอกาสได้
อธิบายหลักธรรมะเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สอดคล้องกับเวลาเราทำกันปฏิบัติทำกันทั้งวันก็เมื่อยเหมือนกันสิ่งที่เราได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นเป็นรูปธรรมก็คือสวดมนต์ใช่ไหมคือที่เราเห็นเป็นรูปธรรมก็คือข้อวัดปฏิบัติของเราเยอะแยะมากมายแต่ที่จุดเด่นๆและจุดที่สำคัญของเราคือการพร้อมใจกันพร้อมเพรียงกันสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั้งโยมทั้งพระสงฆ์เพื่อทำหน้าที่ที่เป็นจุดเด่นและเป็นความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนแล้วก็เป็นความมั่นคงของพระพุทธศาสนายืนยาวมาทุกวันนี้ก็เพราะเรามีข้อวัดปฏิบัติกันอย่างนี้จะไปปฏิบัติตามที่ไหนก็แล้วแต่หัวใจของงานคือการสวดมนต์ทีนี้การสวดมนต์เนี่ยถามว่าเราได้อะไรสวดมนต์อาจจะมองว่าเราได้สวดมนต์ไง แล้วก็มีผู้นำเราสวดมนต์ก็คือกิจอันเนี้ยเราได้ทำแล้วเราได้สวดมนต์แล้วได้สวดมนต์ไหว้พระแล้วแต่ว่าในส่วนของแนวทางที่จะนำให้เรามีโอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือการเจริญสมถะการเจริญสมถะก็คือทำให้ใจเราสงบวิธีการที่จะทำให้ใจเราสงบกายสงบวาจาสงบคือการสวดมนต์พอเวลาเราสวดมนต์โยมก็สวดพระก็สวดก็จะไปเนี่ยมีตำราการอยู่กันได้จิตมันก็จะมุ่งอยู่ที่การสวดมนต์ขอบโยมก็จะเพ่งดูที่สวดมนต์ใช่ไหมถูกไหมเขาว่ายังไงหูก็ฟังเขาเราเปล่าเราก็ว่าตาเราก็มอง มันเลยไม่ได้ไปมองทางอื่นนะมันอยู่ตรงเนี้ยคำว่าสมาธิหรือการเจริญพระกรรมฐานมันมีอยู่2วิธีการอาจารย์สุโชคคงจะทำหน้าที่อธิบายโยมฟังคนจนแต่นี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับการทำของเราการเจริญพระกรรมฐานเจริญแปลว่าทำให้มันงามทำให้มันดีมันเจริญขึ้นมันดีมันงามเนี่ยเอาแค่ไงเอามันสวยดีนะมันคือความเจริญเพราะว่าดูแล้วมันดีไปหมดพระกรรมฐานแปลว่าการทำจิตใจของเราให้มั่นคงอยู่ในจิตใจของเราเพราะกรรมะมันแปลว่าการกระทำฐานะหรือฐานมันแปลว่าฐานะคือทำให้จิตใจของเรามันดีขึ้นมันสงบขึ้นมันเจริญขึ้นมันงามขึ้นนะมันก็เป็นวิธีหนึ่งของการเจริญสมถกรรมฐานและในส่วนของการเจริญพระกรรมฐานถ้าแยกออกมาแล้วก็มันก็มีอยู่2วิธีวิธีหนึ่งก็คือทำใจสงบวิธี2ก็ทำให้ปัญญามันเกิดวิธีที่จะมาทำใจสงบก็คือการเจริญพระกรรมฐานเกี่ยวกับการเจริญสมถะแปลว่าทำใจตนให้สงบทำใจตนสงบนะไม่เกิดปัญญาหรอกการเจริญพระกรรมฐานมันก็คือการบริกรรมนี่การบริกรรมมันก็มี2อย่างก็คือบริกรรมเปล่งเสียงกับบริกรรมไม่เปล่งวาจาการบริกรรมเปล่งเสียงก็คือเนี่ยที่พระคุณท่านสวดมนต์ไปแล้วเนี่ยคือการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้จิตของคนอันดับแรกหรือสงบนะจิตก็จะเริ่มสงบแต่ที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือกายสงบวาจาสงบนะคือสงบอย่างเดียวนะไม่เกิดปัญญาหรอกทีนี้วิธีที่ทำให้กายวาจาสงบเป็นรูปธรรมก็คือการสวดมนต์เมื่อกี้ที่อธิบายไปย่อๆเพราะในขณะที่เราสวดมนต์จิตของเราจะอยู่ตรงเนี้ยอย่างโยมสวดมนต์โยมก็จะเพ่งอยู่ที่หนังสือนะ
วันนี้สวดมนต์บทนี้ท่านอาจารย์สุโชคก็จะนำสวดมนต์บทนี้เปิดอยู่เล่มนั้นหน้าที่เท่านั้นใช่ไหมหน้าที่เท่านั้นเล่มนี้แหละแต่หน้าที่เท่านั้นบรรทัดที่นั้นไม่ต้องหน้าที่เท่านั้นจะบทนี้เขาว่าอยู่นี่ก็สวดไปโยมก็จะเปิดดูแล้วก็จิตก็จะมุ่งมันอยู่ตัวเนี้ยแล้วก็ดูไประวังไปด้วยกลัวจะตรวจผิดตามก็ไม่ทันเพราะคุณท่านที่ยังไม่คล่องในเรื่องของการท่องเราบนทรงจำได้ก็เอาเปิดตำราเพราะว่าตามก็ไปหูก็ฟังตาก็ดูตำราในขณะนั้นน่ะมันไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นเลยวาจาเราก็ไม่ได้ไปว่าใครไม่ได้ไปนั่นใครและกายใจก็ไม่ได้ไปกิจาตาร้อนใครกายก็สงบอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลยอันนี้ก็คือวิธีการทำความสงบในเรื่องของกายวาจาส่วนใจก็คือมันจะต้องตามให้ทันกับบทที่เราสวดมนต์มันก็จะสงบไปในตัวมันไม่คิดอะไรสังเกตว่าไอ้ตอนที่เราสวดมนต์มันไม่คิดอะไรนะอันนี้ก็คือการเปล่งวาจาทีนี้การบริกรรมอีกแบบหนึ่งก็คือบริกรรมภายในนั่งแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะบอกว่าให้เรานั่งตรงเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นคงอยู่ในคำบริกรรมจะหายใจเข้าหายใจออกหรือจะกำหนดพุทโธจะกำหนดสัมมาอรหังหรือจะกำหนดอานาปานสติอาจารย์ท่านบอกว่าตรงเนี้ยวิธีการก็คือต้องเข้าใจว่าตัวเนี้ยไม่ทำให้เกิดปัญญาแต่ต้องทำยังไงให้ใจสงบอยู่กับอารมณ์เดียวจะทำยังไงวิธีการง่ายๆอีกหนึ่งวิธีก็คือเวลาท่านบอกให้เรากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราก็กำหนดเลยว่าหายใจเข้ากี่ครั้งหายใจออกกี่ครั้งนับไปเงี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรนับจนกว่าเราจะรู้ว่าโอ้เริ่ม1 ถึง 10แล้วก็10มาถึง1 ถึง 10 10 ถึง 1นับอย่างเงี้ยไม่ต้องไปทำอะไรนับอย่างเงี้ยแหละให้ใจเราสงบเท่านั้นน่ะสงบอยู่กับอารมณ์ของเราเนี่ยทีแรกก็มันไม่สงบหรอกแต่ว่าทำไปนับผมบวชใหม่ๆหลวงปู่อุปชฌาย์ผมให้ผมนั่งกรรมฐานไม่ต้องอะไรกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกคืออานาปานสติให้นับว่าเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้งไม่ต้องไปยืนไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเอาเนี่ยคิดว่ามันเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้งอันเนี้ยจนกว่าจะเลิกปฏิบัติเราจะถามท่านว่าไอ้ออกกับเข้าเนี่ยมันเท่ากันไหมได้กี่ครั้งถ้าตอบไม่ได้ก็ถือว่าแย่ใช้ไม่ได้แสดงว่าท่านส่งจิตไปอย่างอื่นน่ะจิตใจท่านหวั่นไหวจิตใจท่านไม่มั่นคงไม่ได้ทีนี้หลวงปู่ผมท่านบอกอย่างนี้ผมก็ต้องเอาละเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้งเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้งเข้ากี่ครั้งออกกี่ครั้งเนี่ยเอานับก่อนพอเสร็จเรียบร้อยท่านก็บอกว่าเอาละทีนี้มาดูมันยาวมันสั้นออกเข้าเนี่ยมันยาวเท่ากันไหมมันสั้นเท่ากันไหมไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น คิดอยู่แค่นี้แหละเพราะต้องการให้ใจสงบเท่านั้นนะการเจริญสมถกรรมฐานนี่มันเป็นการทำใจของตนให้สงบไม่ใช่เรื่องของปัญญามันเป็นเรื่องของทำยังไงก็ได้ใจมันสงบพอใจสงบดีแล้วนะเอาละมั่นคงดีแล้วเนี่ยโดยธรรมดาพื้นฐานก็คือเป็นสมาธิแปลว่าจิตมั่นคงเพราะคำว่าสมาธิแปลว่าทำความมั่นคงทำความนิ่งทำความสงบให้แก่จิตใจของตนเนี่ยพอรู้ความหมายแล้วก็ทำตรงนี้ทำให้ใจมันสงบไม่ต้องไปคิดอะไรมากบางคนบอกว่าต้องไอ้นู่นทีนี้ไปทำให้สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานมารวมกันมันก็เลยไม่ได้เพราะว่าสมถกรรมฐานคือการทำกายวาจาของตนให้สงบเท่านั้นแหละส่วนวิปัสสนากรรมฐานมันทำปัญญาให้เกิด
พอเรานั่งกรรมฐานพอเจริญบริกรรมดีจะอะไรก็แล้วแต่ขอให้ใจเราสงบวาจาสงบใจสงบกายสงบเท่านั้นใน3อาการเนี่ยให้มันสงบอยู่กับอารมณ์เดียวการสงบอย่างนี้ก็คืออยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ยอยู่กับอย่างที่บอกสมมติว่าเราบอกภาวนาพุทโธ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 มันก็แล้วแต่ใครจะทำยังไงแต่วิธีการบางที่บางสำนักเขาก็ให้นับบางสำนักเขาก็ให้ต่อเป็นมันก็แล้วแต่ละที่แต่ที่วัดที่ผมอยู่ผมใช้การเจริญด้วยการยุบหนอพองหนอหลวงปู่ผมบอกว่าท่านนั่งกำหนดเลยว่าใน5 นาทีเนี่ยยุบหนอเข้าพองหนอออกกี่ครั้งลองนับให้ได้นับกี่ครั้งพองหนอ1ยุบหนอ1พองหนอ2ยุบหนอ2ทีนี้เราก็กำหนดว่าเอายาวเอาสั้นเอาแรกก็ปกติก่อนเพื่อเราก็นับก่อนเที่ยวที่2เราก็ค่อยรู้ว่าในขณะที่เราหายใจเข้าท้องมันจะพอค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่มาเลยค่อยๆไล่มาเลยเราจะรู้เลยครับว่าใน5 นาทีเนี่ยเราบริกรรมทั้งหมดกี่ครั้งในการบริกรรมกำหนดใน5 นาทีเนี่ยอย่างดีอย่างเต็มที่เลยจะอยู่ในเราประมาณ40 ครั้งใน5 นาทีท่านกำหนดได้เลยใน5 นาทีทีนี้วิธีการมันเยอะครับแต่ละคนกระแสจิตไม่เหมือนกันแต่เป็นวิธีที่ทำใจสงบก่อนทำไอ้กายมันสงบอยู่แล้วแต่ไอ้ใจสงบก็อยู่กับอารมณ์ที่เรากำลังบริกรรมเนี่ยจะยุบหนอพองหนอจะสัมมาอรหังหรือจะหายใจเข้าหายใจออกคือให้สติของเราใจของเรามันอยู่กับอารมณ์ที่เราบริกรรมเนี่ยพอหลังจากนั้นเราก็มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานมันเป็นวิธีการหรือเป็นอุบายทำให้ปัญญามันเกิดนะไม่ต้องรับตาไม่ต้องบริกรรมอะไรทั้งนั้นน่ะมองรอบตัวเราที่พระพุทธเจ้าสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ล้วนเป็นไปตามอำนาจของความเป็นสัจธรรมทั้งสิ้นไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนจีรังยั่งยืนตลอดกาลไม่มีของเราก็ไม่ใช่ของคนอื่นก็ไม่ใช่จะยั่งยืนตลอดกาลก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่เมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันก็ต้องแปรเปลี่ยนไปในท่ามกลางรอสุดท้ายมันก็แตกสลายไปในที่สุดเนี่ยทีนี้เราก็มาดูว่าจริงไหมจริงหรือไม่จริงพระพุทธเจ้าสอนว่าสรรพสิ่งทั้งหลายโดยเฉพาะตัวเราเนี่ยไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลยมรดกที่เราจะต้องได้รับปฏิเสธไม่ได้ก็คือเมื่อเกิดมาแล้วต้องมีความแก่ชรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีความตายเป็นที่สุดของชีวิตแล้วก็ทุกชีวิตเรามาดูก่อนอันดับแรกที่พระพุทธเจ้าสอนว่าในสรรพสิ่งทั้งหลายเริ่มตั้งแต่ตัวเรารอบๆตัวเราจะเป็นคนก็ดีเป็นสิ่งของก็ดีตั้งแต่เรามีชีวิตเกิดมาจนถึงทุกวันเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันอยู่ทรงที่เหมือนเดิมโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยให้ดูรอบๆตัวเราก็มาดูที่ตัวเราสิ่งที่ธรรมชาติเนี่ยอย่าลืมนะว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นอำนาจของกฎแห่งความเป็นธรรมชาติเราไม่มีอะไรจะไปบังคับได้ไม่มีอะไรจะไปต้านทานได้เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติอันเนี้ยที่เราก็มาดูมันใช่เหรอทานไปก่อนใช่เหรอเราก็มาดูแล้วมัน
อันดับแรกค้านไว้ก่อนเลยไม่ใช่แต่มาดูจริงมันใช่หรือไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดก็คือเมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณามันจะเห็นว่าโอ้ยแต่ตัวเราเองเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจากก้อนเลือดก้อนหนึ่งที่ถูกผสมผสานโดยผู้เป็นบิดามารดาโดยกฎของธรรมชาติแต่เราก็ค่อยเจริญเติบโตในกลางของมารดาแล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวเป็นตนเป็นน่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้ทรงสภาพเดิมอยู่ได้เลยมันเปลี่ยนแปลงตลอดปู่ย่าตายายเราก็หมดแล้วเหลือแต่ชื่อเหลือแต่กระดูกให้เราได้ดูได้เห็นเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเราเกิดมาแล้วเราก็แก่ชราให้ความแก่ชราเนี่ยไม่มีใครต้องการแต่มันก็หนีไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับไปที่เดิมก็ไม่ได้บังคับบัญชาก็ไม่ได้สักอย่างเลยเราก็มาดูว่าไอ้ที่เราสวดเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของใครเลยมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ผสมประสานกันด้วยธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่มาอยู่ในกายของเราเนี่ยก็หล่อไม่เป็นตัวเป็นตนเป็นชายเป็นหญิงเป็นสวยเป็นไม่สวยเป็นสูงเป็นต่ำเป็นอย่างนี้ทุกอย่างก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความเป็นสัจธรรมความเป็นธรรมชาติก็คือมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเราก็ไม่มีอะไรที่จะกำหนดแล้วก็บังคับให้มันอยู่ที่ไม่ได้เลยไม่มีอะไรสักอย่างไอ้ที่เราเป็นของเรามันก็เป็นเรื่องของการหรืออารมณ์ของความกิเลสของเราที่เราเห็นว่ามันเป็นของเรามีทิฏฐิมานะถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นข้าเป็นแกตามอำนาจของกิเลสแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ของใครเลยเราเจ็บเราป่วยให้ใครก็ไม่ได้ญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเยี่ยมกันเต็มหมดทำไมก็ไม่สามารถจะช่วยเราได้เราแก่ชรามันก็ไม่สามารถจะเอาความเป็นหนุ่มเป็นสาวกลับมาได้และแม้แต่ลูกหลานเป็นหนุ่มเป็นสาวจะขอแบ่งมันไม่ให้เพื่อความเป็นหนุ่มเป็นสาวกลับมาอยู่สู่ตัวเราบ้างก็ไม่ได้เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยลูกหลานมากันเต็มจะแบ่งเอาโรคภัยไข้เจ็บของเราไปสักกรณีหน่อยก็ไม่ได้มันขอได้แต่เราก็ให้ไม่ได้มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยสุดท้ายใกล้จะตายไม่มีใครห้ามได้โรงพยาบาลที่คุยหนาว่ามีหมอชั้นเยี่ยมมีหมอชั้นดีมีเครื่องมือแพทย์โอ้ยทันสมัยจากยุโรปจากโน่นจากนี่มาใช้ในการดูแลบริการคนไข้เพื่อรักษาให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บมันมีโรงพยาบาลไหนที่ไม่มีคนตายไม่มีไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของเอกชนมันจะมีเครื่องมือดีขนาดไหนก็แล้วแต่ที่สุดมันก็ไม่สามารถจะยื้อคนที่ถึงวาระของชีวิตได้เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามันถึงวาระคือความตายยังไงจะดูแลดีรักษาดีโรงพยาบาลดีหมอดีเครื่องมือแพทย์ดีขนาดไหนก็แล้วแต่ยังไงมันก็ตายถ้ามันถึงเวลาแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลายังไงมันก็ไม่ตายไม่ต้องไปหมอดีอะไรก็ตามมันก็ไม่ตายเพราะมันยังไม่ถึงเวลาบางทีบางครั้งเราคนที่อายุมากเข้าโรงพยาบาลไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไรหรอกอย่างที่วัดคนใกล้บ้านที่อาตมา
ไปโรงพยาบาลไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรดีนักหนาแต่รู้ว่าดูแล้วลักษณะคนที่ไปเนี่ยน่าจะไม่รอดสุดท้ายก็รอดเพราะมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงวาระของชีวิตมันก็ไม่ได้แต่ว่าไอ้ความเจ็บไข้ได้ป่วยของความชราภาพเนี่ยยังไงเนี่ยมันยังไม่ตายหรอกแต่มันก็อยู่ด้วยความลำบากของร่างกายสุขภาพร่างกายคนชราภาพแล้วอะไรมันไม่เป็นอย่างที่มันอยู่ได้แค่ชีวิตแต่ร่างกายมันไม่สามารถจะเข้มแข็งกระปรี้กระเป๋าคล่องแคล่วเหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวได้เพราะมันไม่ใช่ของเราไม่อยากเป็นแล้วแบบเนี้ยไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายเลยไม่ต้องการทั้งนั้นน่ะทั้งไม่ต้องการให้ปู่ย่าตายายของเราตายแล้วทั้งไม่ต้องการให้ตัวเราตายด้วยมันไม่ได้ทั้งสองทางเพราะมันเป็นธรรมชาติแห่งความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่ใช่ของเราคือเมื่อเราเจริญวิปัสสนาเอาปัญญาของเรามาพิจารณาตัวเนี้ยว่ามันจริงหรือไม่จริงเท่านั้นแหละเราก็จะเห็นว่าโอ้ใช่มันก็เป็นจริงไอ้ที่เราคิดว่าไม่จริงจริงๆแล้วมันจริงนี่คือวิธีการง่ายๆของการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานให้แยกออกว่าการเจริญสมถกรรมฐานมันทำให้กายวาจากระจายให้กายวาจาใจของเราสงบนิ่งอยู่กับอารมณ์เดียวแล้วส่วนวิปัสสนาก็คือทำปัญญาให้มันเกิดเอาปัญญามาพิจารณาดูว่ามันเป็นอย่างจริงๆนะมันไม่สามารถจะอย่างที่เราบอกว่าไม่จริงเราในใจที่เราคัดค้านว่ามันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ของเราจะเป็นของใครเรื่องของเราสิใครมาด่าเราไม่ได้เพราะมันตัวเราอันนั้นก็เป็นเรื่องของอำนาจกิเลสที่เราคิดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นแกเป็นข้ามันเป็นความคิดของคนมีกิเลสหรืออำนาจของกิเลสแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะเราจะเป็นทุกข์เป็นร้อนเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปโรงพยาบาลไหนดีจะรักษาหมอไหนดีได้ข่าวหมอนั่นดีหมอนั่นเก่งหมอนี่เก่งหมออะไรต่างๆไปหมดแต่สุดท้ายก็แค่รักษาแค่นั้นไม่มีหมอที่ไหนจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บหายขาดคนที่ไปโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีชื่อมีเสียงไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลที่มีชื่อมีเสียงสุดท้ายแล้วก็หมอบอกว่าพรุ่งนี้กลับบ้านได้นะแล้วก็ก่อนจะกลับบ้านก็ไปพบหมอจะให้ยาไปดูแลรักษาเมื่อถึงไปถึงบ้านยานี้กินอย่างนี้ยานี้กินตอนนี้ยานี้กินตอนนี้หมดยามีอาการผิดปกติมาหาหมอนะแล้วเขาแสดงว่าไม่หายขาดเพียงแค่ทุเราแล้วก็กลับไปบ้านอาการไม่ดีก็มาหาหมอก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันหายไม่ขาดแต่ก็พยายามจะรักษาเพราะคนท่านลองสังเกตดูเวลาไปหาหมอเดี๋ยวพอวันออกพบยาเพียบไปดูยาเลยนะอย่าลืมนะถ้าอาการผิดปกติรีบพบหมอเลยนะแล้วที่เราออกไปเนี่ยมันยังไม่หายเนี่ยมันทุเราผมเคยถามนายแพทย์โรงพยาบาลที่มีชื่อมีเสียงบอกมันไม่หายหรอกพ่อแค่ทุเราให้กลับไปดูแลที่บ้านเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเตียงไม่มีในกรณีของโรงพยาบาลเอกชนกับโรงพยาบาลของรัฐบาลจะต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วน้อยนักที่จะไม่ได้นอนโรงพยาบาลยังไงก็เอาเดี๋ยวมันก็ต้องรอดูอาการก่อนดูอาการถ้าคืน2 คืนสักวัน2 วันเราจะได้รู้ว่าหมอจะได้เช็คดูว่าเป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไรนี่คือโรงพยาบาลของเอกชนแต่ถ้าโรงพยาบาลของรัฐบาลก็ไม่มีอะไรบ้างเอาดูตรวจเอายาไปทานไม่เป็นไรมีอาการยังก็ค่อยมาที่โรงพยาบาลของรัฐบาลจะเป็นอย่างนี้
เพราะโรงพยาบาลของรัฐบาลเขารักษาไปตามหน้าที่แต่โรงพยาบาลของเอกชนเขาจะสั่งหมอสั่งแพทย์สั่งพยาบาลว่ายังไงต้องให้อยู่เพื่ออะไรเขาคิดหมดนะคือเขาต้องได้รายได้จากคนไข้เขาไม่ยอมให้คนไข้กลับโดยที่นั่นนะงั้นเขาต้องดูอาการก่อนเดี๋ยวก็จะรักษาแล้วค่าใช้จ่ายแต่โรงพยาบาลของรัฐบาลถ้าไม่ป่วยจริงๆเขาให้กลับเป็นคนไข้นอกแต่โรงพยาบาลของเอกชนจะต่างกันตรงที่ว่าเขาต้องการเอาเงินเข้าโรงพยาบาลเขาเพื่อจ่ายค่ามดค่าหมอค่าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายที่มันต้องใช้จ่ายในส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดแต่ว่าให้เราสังเกตว่าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลของเอกชนจะถูกดูก่อนดูอาการก่อนต้องพักนอนวัน2 วันเพื่อรอดูอาการก็ยังไม่บอกเราเป็นอะไรแต่ในขณะที่เราเข้าพักตั้งแต่เราขึ้นเตียงเสียเงินแล้วโรงพยาบาลของเอกชนส่วนหนึ่งถ้าเป็นคนไข้นั่นแหละเขาจะเก็บเงินก่อนว่ากันก่อนที่จะเอาคนไข้ขึ้นตึกไปห้องที่ทำการรักษาตกลงก่อนคุณต้องจ่ายก่อนเท่านี้พอคนไข้เป็นอย่างนี้ไอ้ที่พูดเนี่ยคือโดนมาแล้วโอ้โหต้องจ่ายก่อน 30%ถึงจะเข้าไปรับการรักษาพยาบาลได้อันนี้ก็คือเป็นนโยบายของเขาเราไม่โรงพยาบาลไหนแต่ว่าก็จะไปว่าเขาก็ไม่ได้อันนี้ก็คือแต่ทุกโรงพยาบาลไม่มีคนป่วยที่ไม่ตายไม่มีหรอกตายทุกโรงพยาบาลเพราะคนเรามาถึงวาระยังไงก็ไม่รอดโยมการที่คนเราเกิดมาทุกคนทุกโลกทุกนามจะยังไงก็แล้วแต่มาด้วยผลของกรรมคือการกระทำทั้งนั้นที่เราได้ชาติกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาก็เพราะกรรมดีที่เราทำไว้แต่ปางก่อนชาติก่อนผลของการทำความดีของเรานี้ที่ได้เกิดมาแม้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไอ้ผลที่เราทำไม่ดีมันก็ตามมาเหมือนกันเพราะว่าเราจะเห็นว่าคนเราเกิดมานี่มันต่างกันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแม้ที่สุดหน้าตาก็ไม่เหมือนกันบางคนเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยมันก็ยังคล้ายๆกันนะไม่เหมือนกันหรอกมันน่าแปลกตรงที่ประชาชนเนี่ยเมืองไทยเราประมาณ69 ล้านคนใจมันเหมือนกันเป๊ะเลยยังไม่มีเลยฐานะก็ไม่เหมือนกันทุกอย่างอะไรไม่เหมือนกันสักอย่างเลยถามว่าใครเป็นคนทำใครเป็นคนแต่งใครเป็นคนประดิษฐ์ประดอยให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่มีมันเกิดโดยธรรมชาติของเขาเองโดยอาศัยคลานของมารดาเป็นแดนเกิดเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมันก็ต่างกันออกไปจะเหมือนพ่อเหมือนแม่ก็คล้ายๆแต่ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกอย่างแล้ววิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่เหมือนกันเอาอย่างง่ายๆอย่างโยมเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกหน้าตาก็ไม่เหมือนกันอะไรก็ไม่เหมือนกันความเป็นอยู่ก็ไม่เหมือนกันวิถีชีวิตทุกอย่างก็ไม่เหมือนกันโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันบางคนมากบางคนน้อยไม่เหมือนกันเลยเพราะอำนาจของกรรมเป็นตัวปรุงแต่งคนที่รักษาศีลมาดีก็มีผิวพรรณดีหน้าตาดีมีฐานะมั่นคงดีเริ่มตั้งแต่ข้อแรกคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเกิดมาชาตินี้อายุมันจะยืนไม่ค่อยเป็นอะไรตัวอะไรก็หรอกนะเพราะว่าชาติก่อนไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยถ้าเกิดมาชาตินี้ก็ร่างกายก็สมประกอบดีไม่ทุพพลภาพแล้วก็อายุก็ยืนพอรักษาศีลข้อหนึ่งมาดีคือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เลยทำให้ร่างกายสุขภาพดีมีอายุยืนไม่พิกลพิการคนที่มีฐานะมั่นคงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองสังเกตนะบางคนไม่น่าได้ก็ได้แล้วก็ทรัพย์สินก็ไม่เคยจะสูญหายไม่เคย
เปลี่ยงพร้ำไม่เคยที่จะถูกใครมารังแกเบียดเบียนเพราะคนคนนี้เขารักษาศีลข้อที่สองมาดีคือไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยใครชาตินี้เกิดมาก็เลยบ้างมีสมบัติมีเงินมีทองมีทรัพย์สินอะไรต่างๆดีคนที่มีครอบครัวที่เจริญดีคือไม่ไปมีการคบชู้สู่สาวมีครอบครัวที่มั่นคงก็เพราะชาติก่อนเขารักษาศีลข้อที่สามมาดีไม่เคยไปนอกลู่นอกทางไม่เคยไปนอกจิตนอกใจสามีภรรยาของตนซื่อสัตย์ต่อครอบครัวของตนซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยาของตนดีชีวิตครอบครัวก็มีความสุขดีฐานะมั่นคงบางคนนี่ผัวไปทำงานที่นู่นกลับมาเอาเมียบางทีเอาสาภรรยาไปทำงานที่นู่นเอากลับมีสาวกลับมาโดยเขาสามีไปอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเป็นข่าวแบบเนี้ยฆ่ากันตายบ้างอะไรต่ออะไรบ้างไปคบชู้สู่สาวไปอันนี้คือนอกใจสามีนอกใจภรรยาครอบครัวก็เลยไม่มั่นคงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลคนที่มั่นคงมีครอบครัวดีไม่นอกรูนอกทางกันดีแสดงว่าเขามีความซื่อสัตย์ต่อกันมาตั้งสมัยก่อนชาติก่อนเขาทำกันมาดีคนที่พูดจาแหมไปไหนพูดจาคนเชื่อถือบางทีคนที่คนเชื่อถือฐานะมันก็ไม่มั่นคงอะไรหรอกไม่มีอะไรเลยคนธรรมดาเนี่ยแต่ไปพูดไปจาใครไปชักชวนใครไปมันดูมันคนเชื่อแล้วก็คล้อยตามไปบอกคนนั้นบอกคนนี้ให้เขาทำโน่นทำนี่แหมมีคนมาช่วยเยอะแยะมากมายเพราะคนนี้ไม่เคยปดมดเท็จใครไม่เคยหลอกลวงใครมีความซื่อสัตย์มีวาจาเป็นสัตย์ว่ายังไงรับปากยังไงทำยังไงคือรับปากว่าจะทำอย่างทำอย่างนั้นไม่พูดจาเหลวไหลไม่ปดมดเท็จไม่หลอกลวงใครเขาเลี้ยงชีพในปัจจุบันเราจะเห็นว่าโอ้โหอะไรแชร์อะไรเยอะแยะไปหมดที่เป็นข่าวขึ้นมาเพราะคนที่มีสติปัญญาดีก็คือคนที่เขาไม่เสพสิ่งของมึนเมามีสติปัญญาดีง่ายๆไม่ต้องไปอะไรมากแค่เนี้ยเพราะการกระทำมาดีอย่างนี้ชีวิตของครอบครัวนั้นชีวิตของคนนั้นก็จึงดีคนที่รักษาศีลข้อสองมาดีเนี่ยแต่ละบุคคลคนนั้นเขาไม่เคยรักและขโมยน้อยใครเพราะฉะนั้นการที่มีศีลมีธรรมมาดีชาตินี้ในปัจจุบันชาติมันจึงมีอะไรดีที่เรียกว่าไม่บกพร่องในความเป็นอยู่ของชีวิตครอบครัวทีนี้เรามาดูอำนาจของกรรมเมื่อเร็วๆนี้เราได้ข่าวเมื่อวันที่28เดือนที่แล้วที่ผ่านมาคงได้ข่าวว่ามันเป็นข่าวทั่วโลกแผ่นดินไหวที่เมืองมันดาเรย์หลายๆเมืองซึ่งผมเองมีกำหนดจะต้องเดินทางไปมอบของให้กับผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติแต่เนื่องจากว่าอะไรเรียบร้อยเพราะโยมที่คุ้นเคยกันเคารพนับถือกันมาเสียชีวิตก็เลยไม่ได้ไปก็เลยมอบหมายต่างๆให้ท่านพระอาจารย์สำเร็จท่านไปเขาก็ต้องอยู่ดูแลงานศพเขาคือเรามาดูประเทศกัมพูชามาดูประเทศลาวมาดูประเทศไทยมาดูประเทศพม่าถ้าให้ผมเลือกเกิดได้หรือถ้าเลือกเกิดได้นะผมขอเกิดในเมืองไทยเพราะเมืองไทยเราอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างถ้าเรามองดูตามภาพจริงๆทั้ง4ประเทศเนี่ยถ้าไม่มีแม่น้ำโขงกั้นกลาง
นี่คือประเทศเดียวกันพื้นแผ่นดินเดียวกันแต่ทำไมความเป็นอยู่มันจึงต่างกันมากเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะกรรมของประเทศชาติหรืออาจจะเป็นเพราะอะไรก็เป็นเรื่องของผู้นำเมืองไทยเรามีการบำเพ็ญบุญกุศลกันตลอดมีการทำบุญทำทานกันตลอดมีอะไรๆมาตลอดมีการทำบุญทั้งประเทศแล้วการทำบุญของเมืองไทยเราก็ทำบุญกันทั้งปีนอกจากทำบุญในครอบครัวยังทำบุญวันประเพณีอีกโอ้ทำกันทั้งปีประเพณีก็วันตรุษวันสงกรานต์วันปีใหม่วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาวันนักขัตฤกษ์เราก็ทำบุญครบรอบวันตายทำบุญก่อนจุดโคมไฟทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำมีการทำบุญกันตลอดบุญอันเนี้ยมันเลยทำให้เมืองไทยก็เราไม่มีภัยพิบัติอะไรใดๆเกิดขึ้นจะมีก็ห่างๆก็โดนบ้างอะไรบ้างก็อาจจะกระทบกระเทือนบ้างแต่ก็ถ้าไปเทียบกับประเทศที่ก็เสียหายเนี่ยเราน้อยมากเพราะเรามีบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรต่างๆคุ้มครองปกป้องรักษาเราไว้ดีบุญอันนี้ครับที่ทำให้พวกเราอยู่ในประเทศของเราอย่างสุขสบายผมว่ามันประเทศไทยนี่ที่สุดนะครับเพราะเรื่องความสบายความสุขมีสมบูรณ์ทุกอย่างผลไม้คุณจะทานคุณจะกินผลไม้หน้าไหนสมัยก่อนนี่คุณจะทานเงาะทุเรียนคุณต้องไปเมืองจันทร์คุณจะทานลำไยคุณก็ต้องไปเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องคุณจะกินมะขามหวานต้องไปเพชรบูรณ์เดี๋ยวนี้โอ้โหทั้งประเทศอุดมสมบูรณ์มากในเมืองไทยเราอาหารการกบฉันพระคุณเจ้าทุกรูปทุกที่ทุกสถานที่ก็มีการปฏิบัติธรรมโอ้ยสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยเมืองไทยครับเมืองไทยถึงแม้ผมก็เคยไปประเทศแถบยุโรปอังกฤษอเมริกาก็ไปคือจริงๆเรามันไม่ได้แปลกเลยครับการเดินทางไปต่างประเทศคุณมีเงินเงินไปได้เลยทำพาสปอร์ตวีซ่าออกเอกสารหลักฐานตามไม่ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาหรอกผมว่านะมันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมไหมไปได้ทั่วโลกคุณจะไปไหนคุณมีสตางค์ไหมคุณมีเอกสารพร้อมไหมไปได้เลยเพราะเราจะเห็นว่าบริษัททัวร์ต่างๆโอ้ต้องการหาลูกค้าจะตายไม่ใช่บางคนอาจจะเป็นโอ้ยมีบุญวาสนาดีได้ไปประเทศดีอาจจะใช่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วที่ทั้งหมดก็คือมีพร้อมไหมนะไม่มีที่ไหนเราที่คุณจะไปฟรีๆไม่มีคุณต้องเสียตังค์แต่ใครจะเสียให้คุณหรือคุณจะเสียเองก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าฟรีไม่มีหรอกแต่ว่ามันสามารถไปได้มันไม่ใช่ว่าคนนั้นก็มีบุญวาสนาแล้วได้ไปประเทศนั้นประเทศนี้ผมว่ามันอยู่ที่คุณมีพร้อมไหมอยู่ที่ตรงนั้นแหละถ้ามีพร้อมคุณไปได้เลยคุณจะไปประเทศไหนไปเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยไปได้เลยทั่วโลก195ประเทศเนี่ยไปได้หมดประเทศทั้งหมดในโลกใบนี้นะ195ประเทศคุณจะไปประเทศไหนคุณไปถ้าคุณมีสตางค์พร้อมมีเอกสารพร้อมไปไม่อยู่ที่บุญวาสนาหรอกแต่มันก็มีส่วนเหมือนกันบางทีบางคนตั้งอกตั้งใจมีพร้อมออกทุกอย่างอย่างผมเนี่ยผมพร้อมแล้วทุกอย่างนี่จะไปพม่าวันที่1ที่จะไปท่านพระอาจารย์สำเร็จโอ้โหเอาเข้าจริงเข้าจังผมไม่มีโอกาสได้ไปโยมที่เขาอุปการะวันก็มาเสียชีวิตเลยไม่ได้ไปเลยเห็นไหมมีพร้อมหมดทุกอย่างแต่วาสนาเราไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้ไปเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์ได้แต่ว่ามันก็เป็นนามธรรมที่เราเอามาอะไรให้มันแต่ว่าที่เราไม่ได้ไปมันดูแล้วมันเป็นกำลังใจหน่อยไม่ได้ไปเพราะบุญวาสนาเราไม่ถึงโอกาสหน้าคงได้ไปอันนี้ก็คือส่วนถ้าเราไปดูพม่าโอ้โหน่าสงสารมากๆตายเป็นหลายๆพันคน
ไปดูประเทศพม่าในปัจจุบันนี้ขนาดประชาชนล้มหายตายจากเขาก็ยังมีการทำทิ้งระเบิดฆ่ากันชนกลุ่มนั้นชนกลุ่มนี้ชนกลุ่มอะไรหนาก็ไม่รู้แล้วประชาชนก็ต้องปล่อยอย่างที่เราเห็นปรากฏว่าฟ้าดินก็อย่างที่เราเห็นแล้วเมืองไทยเราสบายอยู่สบายมากสบายจริงๆนะครับผมไปที่อเมริกามะละกอลูกละ750 บาทเทียบกับเงินไทยถ้าถามไปจากไหนไหมไปจากไทยเงาะผมไปดูในตู้เย็นผมดูนี่มันมาจากไทยแลนด์หมดอ่ะโอ้เมืองไทยเราสมบูรณ์หมดทุกอย่างงั้นโอกาสที่เราได้มาตรงนี้วันก่อนมีโยมเขาถามผมว่าเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวมันเป็นยังไงผมจะตอบยังไงผมเอาเป็นว่าตอบแบบที่เราเท่าที่ศึกษามาโยมเนาะทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับโรคมันเปลือกโรคแกนโรคมันระสำระสายมันไม่มันโอนมันเอียงมันขึ้นมันเอียงมันวิทยาศาสตร์เขาว่าอย่างนั้นแต่ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าการเกิดแผ่นดินไหวมันมีอยู่8 อย่าง1เกี่ยวกับน้ำใต้แผ่นดินหวั่นไหวไม่ไปทางเดียวกันนะมันก็เลยทำให้แผ่นดินไหว2เกิดจากผู้มีฤทธิ์มีอำนาจบันดาลให้เกิดเนี่ยคือไม่พอใจขึ้นมาก็เอาเนี่ยให้มนุษย์เกิดการล้มหายตายจากอันนี้คำสอนพุทธเจ้าแล้วขอกัน3เกิดจากพระโพธิสัจจุติ4เกิดจากพระพุทธเจ้าเกิดจากพระโพธิสัตว์ประสูติ4เกิดจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้5เกิดจากอะไรเกิดจากพระพุทธเจ้าทรงปรงพระชนมายุสังขารสุดท้ายก็คือเกิดจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานใน8 ข้อเนี่ยมันมีอยู่2ประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือข้อที่1กับข้อที่2นั้นเป็นโศกนาฏกรรมข้อที่3 4ถึง8เนี่ยเป็นเรื่องของบุญบารมีเป็นเรื่องของความดีที่เป็นโศกนาฏกรรมก็คือข้อแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ในมหาปัตตภีเนี่ยทั้งหมดบนโลกใบนี้แผ่นดินเนี่ยมันตั้งอยู่บนน้ำตั้งอยู่บนลมตั้งอยู่บนอากาศที่ว่าแผ่นดินตั้งอยู่บนน้ำให้ดูแผนที่ในแผนที่โลกเนี่ยน้ำ3 ส่วนดินส่วน 1แล้วก็ดินจะไปเกาะแล้วเนาะมันเหมือนกับของลอยได้ทีนี้เราจะพิสูจน์ว่าเป็นดินตั้งอยู่บนน้ำตั้งจริงไหมเมื่อปีพ.ศ. เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ในสถิติก็กำหนดไว้มีฝรั่งนักวิทยาศาสตร์เขาไปค้นคว้ามา8 ประเทศเขาไปขออนุญาตทางประเทศอินเดียขุดคลองขุดแม่น้ำเนรัญชรายาว1 กิโลเมตรกว้าง1 กิโลเมตรเพื่อจะพิสูจน์ว่าไอ้ที่ว่าเป็นดินตั้งอยู่บนน้ำมันจริงไหมขุดลงไปประมาณน่าจะ80 กว่าเมตรหรือ180 เมตรผมจำไม่ได้นะปรากฏว่ามันดินมันทะลักขึ้นมาหมดเลยพุ่ง โอ้โหก็มันพุ่งขึ้นมาแสดงว่าเหมือนกับไอ้น้ำแล้วมันดันดินขึ้นมาดินมันอ่อนมันก็เลยพุ่งขึ้นมาเป็นน้ำพุเลยทะลุขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วนะก็น่าจะถ้าสังเกตเวลาฝนตกมา
น้ำจะขังอยู่ไม่นานนะเดี๋ยวมันจะหายลงมันอยู่ในใต้ดินเพราะที่อยู่ของน้ำอยู่ใต้ดินที่บอกว่าแผ่นดินตั้งอยู่บนน้ำน้ำตั้งอยู่บนลมน้ำตั้งอยู่บนลมคุณท่านสังเกตไหมน้ำตั้งอยู่บนลมไอ้ก้อนเมฆที่มันลอยๆมันคือก้อนน้ำไอ้ที่ส่วนที่เป็นควันๆคือไอ้น้ำที่มันเป็นหมอกเนี่ยไอ้น้ำทีนี้เราจะเห็นว่าโอ้โหก้อนเมฆมันมารวมท่านเคยเห็นก้อนเมฆมันอยู่เฉยไหมฮะมันจะเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนเราเห็นว่าแหมฝนมันตกหน้าดูนะโอ้ตั้งเข้ามาขนาดที่ก้อนเมฆก้อนเปรอะเลยอันนี้คือก้อนน้ำนะครับแต่มันตั้งอยู่บนลมถ้าลมมาเมื่อไหร่เนี่ยหมดติดไปตกที่ไหนก็ไม่รู้แต่ลมมันไปแล้วไปก็ลมน้ำอยู่แต่มันตั้งอยู่บนลมตั้งอยู่บนอากาศตั้งอยู่บนอากาศก็คืออากาศมันคือทั่วไปทีนี้อากาศมันทั่วไปก็จริงแต่ว่ามันมีที่สุดของการมีอากาศเขาบอกตั้งแต่พื้นแผ่นดินขึ้นไปจนถึงอะไรจนประมาณ30 ฟิตเท่าไหร่ก็ไม่รู้อากาศจะเหลือน้อยอากาศจะไม่ค่อยมีถ้า50,000 ฟิตขึ้นไปนี่อากาศจะแทบจะไม่มีหายใจเลยพ้นจากนั้นขึ้นไปประมาณ70,000 ฟิตเนี่ยไม่มีอากาศเลยดังนั้นเมื่ออากาศไม่มีลมก็ไม่มีเพราะอากาศมันอยู่กับลมเมื่อคราวที่เขากำหนดนักวิทยาศาสตร์ที่ขึ้นไปเขาจะกำหนดเลยว่าถ้าขึ้นจาก70,000 ฟิตไปแล้วเนี่ยคุณไม่มีอากาศจะหายใจแล้วเขาเรียกว่าตรงนั้นว่าย่านอวกาศแปลว่าย่านที่ไม่มีอากาศเลยเวลานักบินเขาจะยานอวกาศขึ้นไปเนี่ยไปสู่โลกอะไรต่างๆที่เขาไปกันโลกพระจันทร์โลกพระอังคารเนี่ยเขาจะเอาแก๊สเนี่ยคือถังแก๊สถังลมเนี่ยบรรจุอากาศที่เขาเรียกออกซิเจนบรรจุลงไปกำหนดว่ายานอันเนี้ยคนในยานจะมีกี่คนเราจะถึงโลกพระจันทร์พระอังคารเนี่ยมันจะใช้เวลากี่ชั่วโมงเขาไม่คิดเป็นวันเขาคิดเป็นชั่วโมงกี่ชั่วโมงคนจะใช้แก๊สอากาศในออกซิเจนหายใจเนี่ยนาทีละกี่เท่าไหร่เขาเป็นของเขาชั่วโมงคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้ออกซิเจนที่อัดลงไปเนี่ยใช้เท่าไหร่ทีนี้ทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยระหว่างโลกพระจันทร์กับโลกมนุษย์เนี่ยมันรวมแล้วมันกี่ร้อยชั่วโมงจนกว่าจะไปตำรวจเสร็จตามที่เขากำหนดพวกนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะกำหนดนี่ฉะนั้นมันจะไม่มีอากาศมันจะลอยมันมีอากาศมันไม่ลมเวลาเราเห็นภาพถ่ายดาวเทียมที่เขานักวิทยาศาสตร์เข้าไปมันจะลอยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงไปหรอกอยู่ตรงนั้นเพราะมันไม่มีอากาศไม่มีลมฉะนั้นผู้นี้เก่งนักวิทยาศาสตร์เก่งเขาจะคำนวณว่าจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงดีเขาก็จะอัดแก๊สออกไปอัดออกซิเจนอัดอากาศนี่แหละใส่ถังแล้วก็จะเอาไว้ที่หัวอากาศทีนี้เมื่อยานอวกาศขึ้นไปปุ๊บเนี่ยไอตัวยานไม่ได้ขึ้นไปหรอกมันจะไปเกาะเป็นสถานีตั้งรอไอหัวมันก็จะถอดหัวอวกาศในนั้นจะมีนักอวกาศเข้าไปในโลกแต่เราไม่ต้องกลับมาเข้าตัวของมันเหมือนเดิมเพราะผมเก่งมากเก่งจริงๆนะยอมรับเก่งแล้วเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วก็จะกลับมามันไม่ใช่ว่าได้กลับมาทุกยานหรอกดีไม่ได้กลับเลยแต่ว่าเขาจะตั้งไอ้ตัวของยานอวกาศเนี่ยมันจะมี2 ช่วงหัวก็ช่วงหนึ่งกันไปมันไม่มีอากาศตรงนั้นไม่มีอากาศเลยก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าถ้าไม่มีลมก็ไม่มีอากาศเพราะดินตั้งอยู่บนน้ำตั้งอยู่บนลมตั้งอยู่บนอากาศเนี่ยมันจะภาษามันจะโดยธรรมชาติของเขาทีนี้เมื่อวันก่อนที่ผมไปบรรยายที่นู่นเขาถามว่าวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ที่ว่าเข้ากันได้เนี่ยมันเข้ากันยังไงให้ผมตอบไงดีคือวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ที่บอกไม่ขัดกันเนี่ยไม่ขัดกันตรงไหน
คุณต้องเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์ก็ดีพุทธศาสตร์ก็ดีเกิดจากการค้นคว้าวิทยาศาสตร์ก็ค้นคว้าพุทธศาสตร์ก็ค้นคว้าหาความจริงพุทธศาสนาคือเจ้าชายสิทธัตถะก็ค้นหาความจริงจนกระทั่งเจอแล้วก็พบในอริยสัจสี่ประการทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่คือคนที่จริงมันมีอยู่แล้วไงวิทยาศาสตร์ก็ค้นคว้าหาความจริงค้นคว้าอินเดียมันมีจริงไหมมีพระพุทธเจ้าจริงไหมมีนารันทาจริงไหมมีนั่นจริงไหมจริงวิทยาศาสตร์ค้นหาทางวัตถุแต่พุทธศาสตร์ค้นหาทางกว่าทางจิตใจถามว่าวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์มีที่สุดไหมพุทธศาสตร์มีที่สุดวิทยาศาสตร์ไม่มีที่สุดพุทธศาสตร์มีที่สุดเมื่อคนค้นพบถึงหลักอริยสัจธรรม4ประการแล้วแสดงว่าสิ้นสุดละการเกิดไม่มีทุกอย่างไม่มีแม้แต่ปัจจุบันก็ไม่เกิดคือความโลภความโกรธความหลงก็ไม่เกิดตายไปแล้วก็ไม่ได้เกิดอีกจบแต่วิทยาศาสตร์มันเป็นอจินไตยหาเท่าไหร่ก็ไม่จบมันค้นคว้าไปแต่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะมันจะต่างกันตรงเนี้ยแต่แย่ผมอธิบายไปชั่วโมงกว่าก็เลยตอนหลังเขาให้ผมไปอธิบายเพราะครับอันนี้ก็คือหลักของพุทธศาสนาของเราละเอียดลึกซึ้งดีมากๆวันนี้มีโอกาสได้มาคุยมาสนทนาธรรมะก็ดีใจที่พระคุณท่านแล้วก็ญาติโยมได้มามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีโยมเนาะได้มาสมาทานศีลได้มีโอกาสมานั่งเจริญพระกรรมฐานกับพระสงฆ์มีโอกาสได้มาทำความดีมีโอกาสได้มาละบ้างวางบ้างหาโอกาสหามุมสงบไปกับชีวิตของเราบ้างบางทีบางครั้งเราเคยเห็นนะตื่นนอนเนี่ยโยมเนี่ยทุกคนตื่นมาโอ้ยจะต้องทำไอ้นั่นเป็นห่วงหลานคนนี้เป็นห่วงลูกคนนั้นเป็นห่วงไอ้นั่นเป็นห่วงนี่จะทำยังไงจะหาด้านหานี่ให้มันลูกเราแล้วมันโอ้โหมันลำบากลำบนจะหาเงินหาทองส่งเสียให้มันเรียนสูงมันจบสูงจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้เป็นนั่นมันจะได้มีความสุขไม่ต้องมาลำบากอย่างเราแล้วเราไม่คิดว่าจะให้เราความสุขกับเราบ้างตัวเราไม่ให้เราไม่คิดจะให้ตัวเราบ้างไม่ให้แต่ลูกแต่หลานให้ทุกคนหมดเลยไม่มีใครได้ยินไม่เคยได้ยินใครบอกว่าให้ความสุขกับตัวเราเองบ้างไม่มีเลยเคยถามโยมแล้วที่ความสุขที่เราจะได้มั่งเราจะรอให้ใครให้เราไม่มีใครเราจะไม่ให้ตัวเราเลยจะให้ใครให้เราเนี่ยโยมจริงๆคือไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีก็คิดดีแหละแต่ว่าทุกวันเนี่ยเรามักจะคิดกันนี้ก็ไปคุยกับคนโตโอ้ยลูกคนนี้มันยังแย่อยู่เลยท่านเอ้ยไอ้น่ะก็อีมาร้อยต้อยมารึงไอ้นี่ก็ยังไม่เอาอะไรก็ไม่ได้เอาทานเอาเธอแล้วเป็นห่วงมันไอ้ลูกทุกคนก็มันดีแล้วไม่ได้เป็นห่วงแล้วไอ้คนนี้เป็นห่วงมันอย่างนั้นแล้วก็จะทำยังไงดีเราก็เนี่ยทำไรทำนาเหน็ดเหนื่อยแทบล้มแทบตายอยากให้มันเป็นใหญ่เป็นโตมีอะไรไหลมีดองไม่ดาวเขามันจะได้ถือกระบี่มันจะได้แต่งชุดดีๆโอ้มันจะได้เนี่ยก็ทำนาทำอะไรไม่เคยคิดเลยเราวันนี้เราจะทำความสุขกับตัวเราไว้ให้พอแล้วว่าลูกหลานพอแล้วหาความสุขให้กับตัวเราเองบ้างมีโยมคนหนึ่งเขาจะทำบุญให้กับลูกเขาโอ้ยตั้งอกตั้งใจนิมนต์พระมาอย่างดีเลยเขาถามว่าเนี่ยผมจะฉลองให้เขาสอบตุลาการได้แล้วก็ได้ต่อเป็นผู้พิพากษาได้โอ้เก่งมากๆเลยลูกผมคนนี้ผมหมดนาไป30 ไร่ก็มันเก่งนั่นเก่งยังเก่งเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยเอาสมเด็จไปเลื่อมทองมาเนี่ยวันนี้2 สลึงเอานี้โหรวมแล้วเนี่ย50,000 กว่าบาทเหรอแต่กล่อมทองมันก็แพงเท่าไหร่เขาเก่งอย่างนู้นเก่งอย่างนี้สอบจนได้โอ้โหเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลเลยเนี่ยเขาเก่งมากๆผมได้ใส่ลูกก็เนี่ยเขาลูกทั้งนั้นเลยโยมถามโยมแล้วไอ้ที่มันสอบต่อมาเนี่ยเงินใครเนี่ยโยมหมดเท่าไหร่นา30 ไร่ไม่ใช่เหรอแล้วไม่ใช่โยมเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้าพ่อแม่ไม่เก่งไม่มีทาง
มีโยมคนหนึ่งอ่ะเก่งจังโอ้เก่งมากกับผมไปสอนธรรมศึกษาโอ้เสียดายมากๆเลยเรียนเก่งครับแต่ปรากฏว่าสอบได้แล้ว พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนยิงตัวเองตายเลยครับแค่ปืนยาวก็บอกทีบ ทีบอมปากก็บอกเนี่ยป้องโอ้โหเนี่ยมันไปไม่ได้อะถ้าลงไม่มีพ่อแม่ไม่มีคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเราเนี่ยมันก็ไม่มีเราไอ้ชิงอยู่ว่ามันเก่งบาเรียนเก่งอะไรเก่งอ่ะก็ใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันไม่สำเร็จอยู่ส่วนเดียวมันต้ององค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างก็แต่เราอย่าไปมองว่ามันเก่งคนเดียวเลยเพราะไม่เราพ่อแม่นี่เก่งที่สุดอ่ะพ่อแม่ไม่เก่งมันจะเป็นผู้พิพากษาได้ไงอ่ะมันจะเป็นใหญ่เป็นโตได้ไงเนี่ยมันสอบไม่ได้แล้วพ่อแม่ไม่เก่งอ่ะหาเงินไงทำแทบล้มแทบตายขายนาขัดอันนี้ให้เราเห็นว่าจริงๆเป็นไงมีคนนี้ก็มาปรารถนาเอาโทรศัพท์ให้ผมดูเสื้อผ้าเนี่ยท่านจะให้มันมาทำบุญจังหวัดสังฆทานสนานนี่ท่านโทรศัพท์อย่างดีเลยวันนี้เขาไม่ใช่เนี่ยเสื้อฉันใส่มาเนี่ยเขาใส่2 เที่ยวเองแล้วเขาก็รีดอย่างดีเก็บอย่างดีเลยเขาใส่ผมแล้วโอ้เขาดีเขาไม่ใช่เขาให้ไปเนี่ยเขาซื้อใหม่ซื้อใหม่เก่าเขาเนี่ยเสื้อผ้าอย่างดีเขาบอกเขาตัดมาเนี่ยตัวเนี้ย800 บาทใส่2-3 เที่ยวเองก็เลยให้แม่เนี่ยใส่มายังใหม่อยู่เลยเนี่ยลูกเขาใจดีลูกเขาคนดีลูกคนนี้ดีมากเลยหลวงพ่อแล้วเขาเอาที่ไหนใจโทรศัพท์เขาซื้อใหม่แล้วเสื้อผ้านี่ทำไงเขาก็ซื้อใหม่เลยแล้วจะตังใครไอ้ที่ซื้อใหม่ก็จะตังใครไอ้ที่ของโยมมาเนี่ยที่ให้ใช้โยมให้โยมมันจะตังใครซื้อก็เด็กนักเรียนจะเอาเงินที่ไหนมันก็ต้องเงินโยมนี่แหละโอ้โหโยมขนาดใช้ของเก่าที่ลูกเลิกใช้ยังดีใจเลยไหมยังอุตส่าห์มาคุยให้เราฟัง ให้จริงๆลูกเลิกใจเลยนี่จะต่างโยมทั้งนั้นนะนี่คือพ่อแม่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกทุกคนแต่ว่านี่คือความตั้งใจความปรารถนาที่พ่อแม่อยากให้ลูกได้ดีได้ดีแต่นี้เราก็จะหวังตรงนั้นน่ะเขาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเขาจะได้ไปอย่างนั้นอย่างนั้นไม่คิดเลยแล้วเมื่อไรเราจะมีความสุขบ้างอ่ะเมื่อไรเราจะได้ความสุขจากตัวเราทำให้ตัวเราเราจะไปหวังลูกทำให้เราเหรอก็ขณะที่ตายเราก็ทำบุญจะไหมครบปีทำบุญอีกครั้งหนึ่งให้ถามเดี๋ยวให้เองจำได้ไหมเองให้พ่อให้แม่กี่ครั้งเลยตั้งแต่เกิดมาเพราะมีเงินมีทองเนี่ยให้พ่อให้แม่กี่ครั้งจำได้อาจารย์เมื่อปีที่แล้วผมไปเชียงใหม่ผมซื้อมาทั้งชุดเลยนะนี่พ่อให้แม่ซื้อขนมซื้ออะไรมาให้แม่วันเกิดแม่แล้วก็ให้แม่กี่ครั้งก็หลายครั้งเหมือนกันแต่จำได้ครั้งนั้นเอาสรุปว่าเองปีนี้ที่จำได้ปีนี้ทั้งปีที่ผ่านไปเนี่ยให้พ่อแม่กี่ครั้ง3 ครั้งครั้งไหนบ้างวันเกิด มันให้3 ครั้งละปี365 วันให้แม่3ก็จำได้สิแต่ถามพ่อแม่จำได้ไหมให้ลูกกี่ครั้งเนี่ย1จำไม่ได้เพราะว่าไม่หวังอะไรจากลูก2มันจำไม่ได้วันหนึ่งให้ลูกเท่าไรก็ไม่รู้เลยอันนี้คือดีใจที่โยมมาหาความสุขกับตัวเองว่าโยมนั่งมาสวดมนต์ไหว้พระได้มานั่งสมาทานศีลฟังเมื่อกี้โยมเพราะจังเลยมาฟังเปรตแล้วเราจะฟังถ้าเปรตเลยลืมนี่คือความสุขที่เราได้จากการต้องทำให้กับตัวเราเองพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถแปลว่าตัวเราเป็นที่พึ่งของตนดีที่สุดเนี่ยตัวเราเนี่ยพึ่งตัวเราดีที่สุดอย่าไปหวังเลยไอ้ความหวังมันก็ต้องมีธรรมชาติต้องหวังอะไรจากลูกจากเต้าบ้างแต่ว่าป่าเราก็ว่าเป็นงั้นเนี่ยไม่หวังอะไรจากลูกจากเต้าแต่เราก็ต้องหวังบ้างหวังว่ามันจะได้มารักษาหน้าที่ก็มันรักษาอะไรต่ออะไรก็มันรักษาความเป็นคนดีก็มันรักษาให้มันดีเราก็ได้แต่หวังแค่นั้นแต่ไม่ได้หวังเว้ยมันจะมาเลี้ยงเรามันจะมาอะไรให้เราก็อย่างที่ว่าเนี่ยมีคนหนึ่งแม่ยาย
แม่ยายก็แม่ตัวไอ้นี่ แม่ยายก็แม่ตัวป่วยไปเยี่ยมแม่ยายก่อน แม่ตัวทีพี่น้องมันไปเพราะกูไปเยี่ยมแม่ยายก่อนป่วยพร้อมกันไม่ไกลจากที่อาตมาอยู่ไปเยี่ยมแม่ยายก่อนเพราะเขาบอกแม่ยายไม่ค่อยมีใครไอ้แม่ตัวลูกเขา4-5 คนคนนั้นคนนี้ผ่านไปได้เลยนี่คือมันก็น่าจะแต่มันคงไม่ทุกคนเลยเนาะเอาเป็นอันว่าวันนี้ขอขอบคุณพระคุณท่านทุกรูปแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการกับโยมที่มาร่วมในการฟังธรรมะปฏิบัติธรรมะมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้มาอะไรที่มันเป็นความดีที่เรามีโอกาสได้ร่วมกันการที่มีโอกาสที่เราได้มาเจอกันไม่ได้เพิ่งเจอกันชาตินี้เราโยมทำบุญด้วยกันมาแล้วก็ชาติก่อนปางก่อนนี่แต่มาจากสระบุรีไม่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะเนี่ยยังอุตส่าห์มาที่นี่ได้ก็น่าจะทำบุญร่วมกันมาแต่ปางก่อนชาติก่อนกับพระคุณท่านด้วยกับโยมทุกคนด้วยขอความสุขขอความร่มเย็นขอความมั่งมีสีสุขขอความเจริญงอกงามใดจตุรพิธพรใจทั้ง4ประการทุกสิ่งทุกประการที่ถ้านำความสุขความสงบความร่มเย็นความมั่งมีสีสุขมาสู่ตนและครอบครัวได้ขอความปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการการสนทนาธรรมะในเชิงปาฐกถาธรรมคิดว่าน่าจะพอสมบูรณ์แก่เวลาก็ยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาจากญาติโยมที่เริ่มพอทุกคนทุกท่านไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ เจ้าของเราก็ได้ยินได้ข่าวเลยทุกคนเราก็ถูกโอภาสเป็นติดแต่สิ่งที่เด็กทุกคนเราก็ได้ทางมาไกลมาจากสระบุรีด้วยนะแต่ทุกคนเราก็เขาทำแล้วก็สมทบและให้กำลังใจเราจะได้หลายกันแต่ช่วงในค่ำคืนนี้เราก็ได้ยินได้ฟังคำจากทุกคนเราก็กันเหลือทางท่านเจ้าว่าจะได้ถวายเครื่องบูชาธรรมก็เลยทุกคนหลวงพ่อในแรกเริ่มก็เปิดร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันครับสาธุนิมนต์ให้พรครับ เสร็จแล้ว นิมนต์ให้พรนะครับ ฮะ นิมนต์ให้พรครับผม เอาเลยโยมรับพรเนาะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเดี๋ยวประกาศที่โยมกลับไปพักผ่อนนะหายพอประกาศ